หน้าประตูเรือนจำติฮาคุกที่ขึ้นชื่อว่าคุมเข้มที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเดลีประเทศอินเดียเช้าวันหนึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่พบถุงดำบรรจุชิ้นส่วนมนุษย์วางอยู่ตรงหน้าพร้อมจดหมายที่เขียนขึ้นเพื่อท้าทายตำรวจอย่างจงใจถ้าเก่งจริงก็จับผมให้ได้สิยินดีต้อนรับเข้าสู่ย้อนรอยข่าวดังวันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังคดีของจันทกัญจาชายที่ไม่ได้ต้องการแค่ฆ่าแต่ตั้งใจประกาศสงครามกับระบบกฎหมายและตำรวจเดลีจากพ่อค้าผักธรรมดาในตลาดสู่ฆาตกรที่กล้าทิ้งศพไว้หน้าคุกเขากำลังพิสูจน์อะไรและทำไมเขาถึงมั่นใจว่าไม่มีใครจะตามเขาทันนี่คือคดีที่เริ่มจากศพหนึ่งศพก่อนจะพัฒนาเป็นพิธีกรรมแห่งการพิพากษาโดยฆาตกรจันทกัญจาเกิดมาในหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าโกไซในรัฐพิหารพื้นเพครอบครัวของเขาจริงๆแล้วไม่ได้ลำบากหรือขัดสนเหมือนอาชญากรคนอื่นๆพ่อของเขาชื่อราเทกัญจาเป็นข้าราชการกรมชลประทานที่เกษียณแล้วส่วนแม่ชื่อชัมปาเดวีเป็นครูโรงเรียนประถมในหมู่บ้านทำให้ครอบครัวของเขามีฐานะมั่นคงและมีหน้ามีตาในละแวกนั้นแต่ปัญหาคือตัวของจันทกันเองที่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้เลยเขาเป็นเด็กที่เรียนหนังสือไม่เก่งและมักจะมีปัญหากับพ่อแม่อยู่บ่อยๆจนสุดท้ายเขาก็เรียนจบเพียงชั้นปีที่ 8หรือประมาณมัธยมต้นบ้านเราเท่านั้นเขามีพี่น้องที่ประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตแต่มีเพียงเขาคนเดียวที่ล้มเหลวในชีวิตความอึดอัดที่สะสมมานานทำให้เขาตัดสินใจหันหลังให้บ้านเกิดตั้งแต่วัยรุ่นเขาแบกความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าไม่มีใครในครอบครัวเข้าใจเขาเลยสักคนทุกคนมองเขาเป็นแค่คนที่ล้มเหลวเป็นแกะดำที่ทำอะไรไม่สำเร็จความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกนี่แหละที่มันเริ่มกัดกินใจเขามาตั้งแต่อยู่ที่บ้านเกิดเขาไม่ได้ต้องการแค่เงินทองแต่เขาต้องการการยอมรับที่เขาไม่เคยได้รับจากคนในสายเลือดเดียวกันเลยแม้แต่น้อยความโกรธแค้นลึกๆที่ซ่อนอยู่ใต้หน้าตาเฉยเมยนั้นเริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่วันที่เขาเดินออกจากหมู่บ้านโกไซโดยไม่คิดจะกลับไปอีกช่วงปี 1986 เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงอย่างกรุงเดลีจันทกันก็ต้องเผชิญกับโลกความจริงที่โหดร้ายกว่าที่เขาคิดไว้มากเขาเริ่มใช้ชีวิตด้วยการเป็นพ่อค้าหาบเร่ในตลาดอาสาดปุระซึ่งเป็นตลาดขายส่งผักและผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอินเดียนี่คือแหล่งรวมคนทุกประเภทตั้งแต่พ่อค้ามหาเศรษฐีไปจนถึงกรรมกรแบกหามที่ยอมตายเพื่อเงินจันทกันต้องขายทุกอย่างที่พอจะทำกำไรได้ไม่ว่าจะเป็นผักสดผ้าทอหรือแม้แต่พลาสติกราคาถูกๆเขาไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหลายคืนต้องอาศัยนอนตามริมถนนหรือที่ว่างในตลาดท่ามกลางกลิ่นขยะและเสียงด่าทอของกลุ่มมาเฟียที่คุมถิ่นการถูกข่มเหงจากพวกเจ้าถิ่นและทำให้เขาเริ่มแข็งกระด้างขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มเรียนรู้วิธีที่จะเอาตัวรอดในแบบนี้โดยการทำตัวให้เงียบที่สุดแต่ก็พร้อมจะสู้กลับถ้าถูกต้อนจนมุมชีวิตในช่วงนี้เองที่หล่อหลอมให้เขามองเห็นว่าโลกนี้มันไม่มีพื้นที่สำหรับคนอ่อนแอและทุกคนรอบตัวคือคู่แข่งที่พร้อมจะเหยียบย่ำเขาเพื่อให้ตัวเองรอดชีวิตของเขาดูเหมือนจะเริ่มนิ่งขึ้นเมื่อครอบครัวพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยชีวิตเขาอีกครั้งด้วยการจับคู่ให้แต่งงานจันทกันตกลงแต่งงานครั้งแรกเพราะหวังว่าการมีเมียมีครอบครัวจะช่วยให้เขารู้สึกมีที่ยึดเหนี่ยวในเมืองใหญ่แห่งนี้แต่ความจริงมันกลับกลายเป็นฝันร้ายที่จบลงอย่างรวดเร็วเมื่อภรรยาอยู่กับเขาได้เพียงแค่ปีเดียวก็ตัดสินใจทิ้งเข้าไปแบบไม่ใหญ่ดีสาเหตุหลักมาจากอารมณ์ที่รุนแรงและฉุนเฉียวของเขาที่ควบคุมไม่ได้จันทกันมักจะระเบิดอารมณ์ใส่เธอทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าถูกหมิ่นประมาทหรือไม่ได้ดั่งใจความล้มเหลวในชีวิตคู่ครั้งนี้มันตอกย้ำแผลเดิมในใจเขาว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เคยเป็นที่ต้องการของใครจริงๆแม้แต่ผู้หญิงที่ควรจะอยู่เคียงข้างเขาก็ยังเลือกที่จะเดินหนีไปเขามองว่าความรักและความสัมพันธ์เป็นเรื่องโกหกและไม่มีอยู่จริงทุกคนที่เข้ามาในชีวิตสุดท้ายก็แค่ต้องการผลประโยชน์หรือรอจังหวะที่จะหักหลังเขาความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นความเกลียดชังที่มากขึ้นกว่าเดิมเขาเริ่มปิดกั้นตัวเองจากผู้คนและมองคนรอบข้างด้วยสายตาที่หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาจุดเปลี่ยนที่แท้จริงในชีวิตของจันทกันเกิดขึ้นในปี 1997 เมื่อเขาเริ่มมีปัญหารุนแรงกับตำรวจในพื้นที่ย่านทดาชนากาตอนนั้นเขาถูกกล่าวหาว่าก่อคดีลักทรัพย์ถึง 3 คดีเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนบุกเข้าไปขโมยของตามบ้านพักอาศัยแต่เขายืนยันมาตลอดว่าคดีเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ถูกยัดเยียดข้อกล่าวหาเพ
ราะเขาไม่ยอมจ่ายเงินให้ตำรวจเขาเชื่อว่าตัวเองถูกเลือกเป็นเป้าหมายเพื่อที่จะกดดันและรีดไถเงินชื่อของตำรวจที่เขามองว่าอยู่เบื้องหลังแรงกดดันครั้งนั้นคือมานิช อากาวานรองผู้บัญชาการตำรวจที่ดูแลพื้นที่เขตตะวันตกเฉียงเหนือของเดลีในเวลานั้นความขัดแย้งเริ่มรุนแรงขึ้นจากเรื่องการจ่ายเงินติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจในย่านนั้นมักเรียกเก็บเงินจากพ่อค้าหาบเร่แผงลอยเป็นประจำเพื่อแลกกับการไม่ถูกไล่ที่หรือถูกรบกวนจันทกันมองว่านี่คือการเอาเปรียบคนจนและเขาเชื่อว่าตัวเองทำมาหากินอย่างสุจริตและไม่ควรถูกบังคับให้จ่ายเงินแบบนั้นเมื่อเขาแข็งข้อไม่ยอมจ่ายเงินติดสินบนตำรวจจึงเริ่มกดดันหนักขึ้นทั้งการยึดของจากแผงขายผักทำให้เขาขาดรายได้หลายวันและก็ยังถูกตำรวจตั้งข้อหาลักทรัพย์จนเขาถูกจับกุมและต้องเข้าไปพัวพันกับกระบวนการทางกฎหมายที่ยืดเยื้อยาวนานนอกจากการถูกตั้งข้อหาเขายังถูกทำร้ายและถูกทำให้อับอายต่อหน้าคนในตลาดที่เขาพยายามสร้างตัวมาอย่างยากลำบากเขาถูกตบถูกผลักถูกด่าทออย่างหยาบคายต่อหน้าฝูงชนเหตุการณ์เหล่านั้นทำให้เขารู้สึกเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเคารพที่เคยมีในสายตาคนอื่นจากคนทำงานหนักคนหนึ่งเขารู้สึกว่าตัวเองถูกปฏิบัติเหมือนเป็นอาชญากรโดยที่ยังไม่ได้รับโอกาสพิสูจน์ความจริงความโกรธที่มีต่อตำรวจจึงค่อยๆเปลี่ยนจากความไม่พอใจกลายเป็นความแค้นที่สะสมอยู่ลึกๆภายในใจขณะอยู่ในเรือนจำติฮาความแค้นนั้นยิ่งถูกเติมเชื้อให้รุนแรงขึ้นทุกวันเขาถูกผู้คุมทำร้ายร่างกายโดยเฉพาะจากการลงมือของเบาเบียสิงห์จ่าตำรวจอาวุโสที่คุมแดนขังเขาถูกบังคับให้ถอดเสื้อผ้ายืนต่อหน้าคนอื่นถูกตีด้วยไม้กระบองถูกเตะต่อยและบางครั้งก็ถูกปล่อยให้อดอาหารเขายังถูกด่าทอและเหยียดหยามศักดิ์ศรีซ้ำแล้วซ้ำเล่าประสบการณ์ในห้องขังทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าไม่มีเสียงและไม่มีใครปกป้องความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจในช่วงเวลานั้นไม่ได้ทำให้เขายอมจำนนแต่กลับทำให้ความโกรธในตัวเขาฝังลึกและแข็งกระด้างขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดมันกลายเป็นความแค้นที่เขาไม่คิดจะให้อภัยและเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามส่วนตัวที่เขาเตรียมจะประกาศกับกระบวนการยุติธรรมของอินเดียทั้งประเทศหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากในเรือนจำด้วยความผิดที่เขาไม่ได้ก่อขึ้นเขาก็ถูกปล่อยตัวในที่สุดจันทกันก็กลับมาสู่ชีวิตที่เคยพยายามสร้างไว้เขาไม่ได้เริ่มต้นใหม่จากศูนย์เพราะในปี 1997 ก่อนเขาถูกยัดข้อหาเขาได้พบรักและแต่งงานกับมาตาหญิงสาวที่เขาทุ่มเทความรักให้จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวที่เขาฝันไว้จันทกันพยายามทำตัวให้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเพื่อลบภาพจำความโหดร้ายและไม่ให้ใครมาด่าภรรยาว่ามีสามีที่ถูกตราหน้าเป็นอาชญากรในบ้านหลังเล็กๆนั้นเขาทำหน้าที่เป็นคุณพ่อลูก5ที่ขยันขันแข็งยอมทำงานหนักทุกอย่างไม่ว่าจะขายผักขายเสื้อผ้าหรือหาบเร่ขายของพลาสติกเพื่อหาเงินมาดูแลลูกสาวทั้ง5คนให้อยู่อย่างสบายที่สุดเขาแสดงออกถึงความรักความผูกพันกับลูกๆจนเพื่อนบ้านทุกคนต่างมองว่าเขาคือพ่อที่แสนดีและเป็นชายที่รักครอบครัวเหนือสิ่งอื่นใดในย่านตลาดอาสาดปุระจันทกันกลายเป็นที่รู้จักในฐานะพี่ใหญ่ของบรรดาแรงงานอพยพที่เดินทางมาจากรัฐพิหารบ้านเกิดของเขาเขาจะคอยสอดส่องมองหาคนหนุ่มที่เพิ่งเข้ามาแสวงโชคในกรุงเดลีแล้วยังไม่มีที่ไปจันทกันจะเข้าไปทักทายด้วยความใจดีให้อาหารกินและบางครั้งก็ใจกว้างถึงขั้นให้อาศัยหลับนอนในที่พักของเขาฟรีๆพร้อมกับรับปากว่าจะช่วยหางานให้ทำพฤติกรรมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหล่านี้ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากคนงานระดับล่างอย่างรวดเร็วแต่เบื้องหลังความใจดีนั้นมันคือการคัดเลือกเหยื่อเขาจงใจเลือกเฉพาะคนที่ตัวคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องในเดลีและเป็นคนที่ถ้าหายตัวไปเฉยๆก็จะไม่มีใครออกตามหาหรือแจ้งความกับตำรวจจันทกันใช้ความเชื่อใจเป็นเครื่องมือในการหลอกล่อให้เหยื่อเข้ามาอยู่ในกำมือของเขาเองโดยไม่ต้องบังคับแม้ภายนอกจะดูเป็นคนใจดีและรักครอบครัวแต่จันทกันกลับวางกฎเหล็กในบ้านอย่างเข้มงวดเขาสั่งห้ามไม่ให้ภรรยาออกไปหางานทำนอกบ้านโดยเด็ดขาดหน้าที่เดียวของเธอคือการดูแลลูกๆและอยู่แต่ในห้องเท่านั้นจันทกันมักจะหายออกจากบ้านไปทีละหลายวันหรือบางครั้งก็นานเป็นสัปดาห์โดยอ้างกับภรรยาว่าต้องเดินทางไปติดต่อค้าขายหรือรับของมาขายจากต่างรัฐซึ่งเธอก็ไม่เคยสงสัยเพราะเขามักจะกลับมาพร้อมกับเงินก้อนโตเสมอค
ความจริงแล้วในช่วงเวลาที่เขาหายไปนั้นคือช่วงที่เขาออกไปใช้ชีวิตอีกด้านที่เต็มไปด้วยความลับในที่พักอีกแห่งที่เขาเช่าทิ้งไว้เพื่อจัดการกับงานส่วนตัวจันทกันสร้างกำแพงกั้นกลางระหว่างชีวิตครอบครัวกับกิจกรรมลับของเขาไว้จนแม้แต่คนที่นอนข้างเขาทุกคืนอย่างภรรยาก็ไม่มีวันรู้เลยว่าสามีที่แสนดีของเธอกำลังทำอะไรอยู่ในเงามืดความแค้นที่จันทกันมีต่อตำรวจเดลีก็ยังคงอยู่ข้างในไม่เคยจางหายทุกครั้งที่เขาเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินตรวจตราหรือรีดไถเงินจากพ่อค้าในตลาดอาสาทปุระเขาจะรู้สึกโกรธและต้องเก็บอารมณ์เอาไว้จันทกันยังจำรสชาติของการถูกจับกุมและถูกซ้อมในอดีตได้แม่นเขาเริ่มหมกมุ่นกับการวางแผนที่จะเอาคืนระบบยุติธรรมโดยต้องการพิสูจน์ว่าคนอย่างเขาสามารถปั่นหัวตำรวจทั้งกรมให้กลายเป็นตัวตลกได้เขาเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของเหยื่อแต่ละคนที่เขาเลี้ยงดูไว้รอคอยเพียงแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นการโกหกการแอบสูบบุหรี่หรือแม้แต่การกินเนื้อสัตว์ที่เขาห้ามเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการปลดสัญชาตญาณฆ่าให้กลับมาทำงานอีกครั้งและครั้งนี้เขาตั้งใจจะทำให้มันเสียงดังและท้าทายมากกว่าเดิมปี 1998 ย่านอาดาชาดนากาคือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนพ่อค้าหาบเร่อย่างจันทกันให้กลายเป็นคนเหนือคนในแบบที่เขาต้องการตอนนั้นเขาเริ่มมีรายได้จากการค้าขายที่ตลาดอาสาทปุระและพอจะมีเงินเก็บจนสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นได้หนึ่งในนั้นคือมังกันหรือที่คนแถวนั้นรู้จักในชื่อบัณฑิตชายที่เคยเป็นคู่แข่งกันในตลาดมาก่อนมังกันเป็นหัวหน้ากลุ่มในตลาดและเคยมีเรื่องทะเลาะกับจันทกันมาก่อนครั้งหนึ่งพวกเขาทะเลาะกันเรื่องเงินหรือการจัดการในตลาดจันทกันใช้มีดหั่นผักที่ถืออยู่ฟันเข้าที่มือของมังกันโดยไม่ได้ตั้งใจมังกันโกรธมากจนไปแจ้งความกับตำรวจทำให้จันทกันถูกจับคุมขังเป็นเวลาสั้นๆหลังจากได้รับการปล่อยตัวออกมาเขาก็เริ่มวางแผนแก้แค้นโดยเปลี่ยนมาแสดงตัวเป็นเพื่อนสนิทช่วยหางานและแบ่งปันข้าวปลาอาหารให้มังกันเหมือนพี่น้องแต่เขาไม่เคยชวนมังกันมาที่ห้องเช่าของตัวเองโดยตรงเพราะรู้ว่ามังกันไม่ชอบหน้าเขาและไม่ไว้ใจง่ายๆเขาจึงใช้วิธีค่อยๆสร้างความสนิทสนมในตลาดก่อนช่วยมังกันยกของหนักบ้างช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินก้อนเล็กๆบ้างแต่พอเวลาผ่านไปมังกันกลับไม่ได้สำนึกในบุญคุณเขาเริ่มแสดงนิสัยกลางและก้าวร้าวใส่ร้ายป้ายสีจันทกันใจดีที่มอบให้กลับถูกตอบแทนด้วยการเหยียดหยามสำหรับจันทกันที่แบกความแค้นต่อโลกใบนี้มาตั้งแต่เด็กการถูกคนเนรคุณหยามเกียรติคือสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้ที่สุดเขาเฝ้ามองพฤติกรรมของมังกันด้วยความรังเกียจก่อนที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นแผนการกำจัดทิ้งเขาตัดสินใจว่าคนแบบนี้ไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปวันหนึ่งในตลาดอาสาทปุระจันทกันรอจังหวะที่มังกันกำลังยุ่งกับงานคนเดียวแล้วเดินเข้าไปทำทีว่าอยากคุยเรื่องเก่าให้จบบอกว่ามีข้อมูลเรื่องการจัดการตลาดที่มังกันควรรู้เป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์กับเขาในฐานะหัวหน้าคณะกรรมการแต่คุยที่นี่ไม่สะดวกให้มาคุยที่ห้องเช่าของเขาคืนนั้นแทนมังกันลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ในฐานะคนที่ถืออำนาจในตลาดการได้ข้อมูลเรื่องคนในตลาดคือสิ่งที่เขาสนใจอยู่แล้วความโลภและความอยากรู้ทำให้เขาตัดสินใจไปจันทกันรู้ดีว่าคนที่หิวอำนาจจะเดินเข้ากับดักได้เสมอถ้าเหยื่อล่อถูกจุดคืนนั้นเองณห้องเช่าแคบๆในเดลีขณะที่พวกเขากินข้าวและพูดคุยกันจันทกันก็เห็นอีกฝ่ายลดความระมัดระวังตัวลงก็ลงมือจัดการกับมังกันอย่างรวดเร็วโดยที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัวเขาใช้เชือกเส้นหนาคล้องคอชายเนรคุณจากด้านหลังแล้วออกแรงรั้งสุดกำลังมังกันพยายามส่งเสียงร้องแต่ด้วยแรงที่รัดทำให้เสียงของเขามีเพียงน้อยนิดไม่พอจะขอความช่วยเหลือได้และเขาก็แน่นนิ่งไปคามือร่างไร้วิญญาณที่ล้มตึงอยู่บนพื้นไม่ได้ทำให้จันทกันรู้สึกกลัวแม้แต่นิดเดียวเขากลับรู้สึกถึงอำนาจที่เหนือกว่าเขาหยิบมีดหั่นเนื้อขนาดใหญ่ที่ลับจนคมกริบขึ้นมาจากนั้นก็เริ่มลงมือชำแหละศพแยกส่วนอย่างใจเย็นเพราะเขารู้ดีว่าการแบกศพทั้งร่างออกไปทิ้งนั้นเสี่ยงต่อการถูกจับได้เขาใช้มีดหั่นเนื้อหั่นชิ้นแรกแบบไม่ค่อยเนียนเขาค่อยๆตัดแขนขาและศีรษะออกจากลำตัวและเขาก็ห่อใส่ถุงพลาสติกสีดำที่ใช้ขายผักทุกวันหลังจากนั้นก็จะปั่นรถ3 ล้อนำศพออกไปทีละชิ้นตามซอยตลาดตามถังขยะข้างทางกระจายตามจุดต่างๆทั่วกรุงเดลี
เพื่อทำลายหลักฐานและหวังให้ยากต่อการระบุตัวตนหลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นเขาก็กลับมาล้างคราบเลือดในห้องจนสะอาดสะอ้านเป็นการจบชีวิตเหยื่อรายแรกด้วยมือของเขาเองอย่างสมบูรณ์เช้าวันรุ่งขึ้นเขายังนั่งขายผักที่แผงเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นความผิดพลาดเกิดขึ้นเมื่อตำรวจเริ่มพบชิ้นส่วนศพที่ถูกทิ้งไว้ตามที่ต่างๆจนสามารถรวบรวมชิ้นส่วนและระบุตัวตนได้ว่าเป็นมังกันการสืบสวนตามหาคนที่อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายนำพาเจ้าหน้าที่มาถึงตัวจันทกันเขาถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมและถูกส่งเข้าคุกเพื่อรอการพิจารณาคดีเป็นเวลานานหลายปีในช่วงเวลาที่ถูกคุมขังจันทกันไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดแต่เขากลับยิ่งสะสมความเกลียดชังต่อระบบกฎหมายที่กักขังเขาไว้อย่างไรก็ตามโชคกลับเข้าข้างเขาอย่างเหลือเชื่อเมื่อกระบวนการยุติธรรมของอินเดียเต็มไปด้วยความล่าช้าและเกิดความหละหลวมพยานหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมมาได้นั้นไม่มีน้ำหนักพอที่จะมัดตัวเขาได้ในชั้นศาลประกอบกับพยานปากเอกที่สำคัญที่สุดดันหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยและศีรษะของมังกันก็ยังไม่เคยถูกพบทำให้สุดท้ายศาลต้องสั่งยกฟ้องและปล่อยตัวเขาให้กลับมาเป็นอิสระอีกครั้งในปี 2002 หลังจากถูกคุมขังมา 4 ปีการได้ออกจากเรือนจำในครั้งนั้นเป็นการตอกย้ำความเชื่อของจันทกันว่ากฎหมายนั้นไม่มีน้ำยาพอจะทำอะไรเขาได้และมันทำให้เขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือระบบทั้งปวงหลังจากการรอดคดีฆาตกรรมครั้งแรกจันทกันกลับมาใช้ชีวิตในสังคมด้วยความลำโพงใจเขาเริ่มมองตำรวจเป็นเพียงตัวตลกที่เขาจะปั่นหัวเมื่อไหร่ก็ได้และเริ่มวางแผนแก้แค้นที่ใหญ่กว่าเดิมโดยใช้ภาพลักษณ์พ่อบ้านแสนดีปกปิดตัวตนที่แท้จริงแต่ข้างในใจของจันทกันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเขายังคงเป็นคนเดิมที่รอวันระเบิดความแค้นออกมาอีกครั้งเขาเฝ้ามองผู้คนรอบข้างด้วยสายตาที่เย็นชาและคอยประเมินว่าใครจะเป็นรายต่อไปที่จะต้องสังเวยชีวิตให้กับการแก้แค้นสังคมของเขานึกถึงตอนที่มังกันส่งเสียงร้องแล้วรู้สึกว่าวิธีการฆ่าด้วยมือเปล่านั้นยังไม่สมบูรณ์แบบพอเพราะเหยื่อยังสามารถดิ้นรนและอาจส่งเสียงร้องจนทำให้คนอื่นได้ยินได้เขาจึงเริ่มมองหาอาวุธที่ช่วยให้การสังหารเงียบเชียบและเด็ดขาดกว่าเดิมจนกระทั่งเขาได้ไอเดียจากการสร้างอุปกรณ์ที่คล้ายกับโซ่ติดไม้หรือนันชากุที่ประกอบด้วยไม้2 ท่อนเชื่อมต่อกันด้วยสายโซ่ที่แข็งแรงจันทกันใช้เวลาว่างจากการทำงานแอบฝึกฝนการใช้อาวุธชิ้นนี้ในที่ลับตาเขาพบว่าการใช้สายโซ่รัดคอแล้วใช้ไม้ด้ามจับบิดเพื่อเพิ่มแรงกดจะทำให้หลอดลมของเหยื่อถูกบดขยี้อย่างรวดเร็วจนไม่สามารถแม้แต่จะเปล่งเสียงร้องออกมาได้ผ่านมาราว1 ปีหลังออกจากเรือนจำจันทกันก็กลับมายืนอยู่บนเส้นทางเดิมได้อีกครั้งในตลาดอาสาทพุระในฐานะพี่ใหญ่ของแรงงานอพยพและเชคคาก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่จันทกันให้ความสนิทสนมเป็นพิเศษจนถึงขั้นยอมให้หยิบยืมเงินเก็บส่วนตัวไปใช้เมื่อเชคคามาขอความช่วยเหลือโดยอ้างว่ามีธุระสำคัญทางบ้านแต่ความจริงที่จันทกันไปเจอมามันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเขาเห็นเชคคาเอาเงินที่เขาอุตส่าห์แบ่งให้ไปใช้ซื้อเหล้ากินจนเมาไม้และยังเที่ยวแต่งเรื่องหลอกคนอื่นไปทั่วเพื่อขอเงินเพิ่มสำหรับจันทกันแล้วการถูกหักหลังด้วยการโกหกคืออาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เรื่องเงินแต่มันคือการหยามเกียรติและทำลายความไว้ใจที่เขามีให้เมื่อเชคคากล้าโกหกเขาจันทกันก็มองว่าชายคนนี้ไม่มีคุณค่าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2003 จันทกันตัดสินใจจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองเขาไม่ได้โวยวายหรือต่อว่าเชคคาตรงๆแต่กลับเลือกทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วออกอุบายชวนเชคคาออกไปนั่งดื่มเหล้ากันที่ห้องเช่าของเขาเมื่อเชคคามาถึงที่ห้องตรงตามที่นัดไว้แล้วพวกเขาก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกันจันทกันจะรอให้เชคคาดื่มจนเริ่มมึนเมาและขาดการระวังตัวก่อนจะอาศัยจังหวะที่เพื่อนร่วมงานคนนี้เผลอแล้วเขาก็จะพุ่งเข้าไปมัดมือเชคคาไว้แน่นด้วยเชือกแล้วพูดว่านี่คือบทลงโทษสำหรับคนโกหกขี้เมาก่อนจะลงมือสังหารทันที
แต่ครั้งนี้จันทกันกลับใช้นันชากุที่เขาทำขึ้นเอง เขาบิดด้ามไม้ทั้งสองเข้าหากันจนโซ่ตรงกลางขมวดตัวและตึงแน่นก่อนจะรัดคอเชคคาอย่างรุนแรงเชคคาพยายามดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดแต่ก็สู้แรงของจันทกันไม่ไหวจนสุดท้ายเชคคาก็เสียชีวิตในที่สุดแล้วเขาจะหยิบมีดหั่นเนื้อที่วางอยู่ใกล้มือขึ้นเขาลงมือหั่นร่างของเชคคาแยกเป็นส่วนๆต่างๆในห้องนั้นก่อนจะนำชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆใส่ถุงแล้วนำออกไปโยนทิ้งลงในท่อระบายน้ำลึกในย่านมุกไมปุระที่เต็มไปด้วยน้ำครัมและสิ่งปฏิกูลโดยหวังว่ากระแสน้ำจะพัดพาความลับนี้ให้หายไปพร้อมกับร่างที่ค่อยๆเน่าเปื่อยไปเองเขาคิดว่าต่อไปจะต้องเริ่มออกแบบพิธีกรรมของเขาเพื่อลงโทษคนบาปให้มากขึ้นกว่านี้หลังจากคืนนั้นจันทกันก็กลับไปทำงานที่ตลาดตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขายังคงนั่งขายของพูดคุยกับพ่อค้าคนอื่นและใช้ชีวิตเหมือนปกติพอมีคนเริ่มสังเกตเห็นว่าเชคคาหายหน้าไปและเข้ามาถามหาจันทกันก็แค่ตอบกลับไปว่าเห็นมันบอกว่าเบื่องานที่นี่สงสัยคงหนีกลับบ้านเกิดที่พิหารไปแล้วมั้งคำตอบที่ดูไม่เดือดร้อนของเขาทำให้ไม่มีใครสงสัยติดใจอะไรต่อเพราะในสังคมแรงงานอพยพการที่ใครสักคนจะหายตัวไปเฉยๆเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยอยู่แล้วสิ่งที่ทำให้จันทกันรู้สึกลำพองใจมากขึ้นคือการที่ตำรวจไม่มีการขยับเขยื้อนหรือมีการสืบสวนใดๆเกี่ยวกับการหายตัวไปของเชคคาความเงียบของเจ้าหน้าที่ทำให้เขามั่นใจว่าแผนการของเขาแยบยลและเขาสามารถทำตัวอยู่เหนือกฎหมายได้ตราบเท่าที่เขารู้วิธีจัดการเหยื่อที่สังคมไม่สนใจในช่วงปลายปี 2003 หลังจากข่าวการหายตัวไปของคนงานก่อนหน้านี้เริ่มซาลงจันทกันก็เริ่มหาเหยื่อรายใหม่ในตลาดอาสาดปุรักคราวนี้เขาได้พบกับอูเมชแรงงานหนุ่มที่เพิ่งเข้ามาหางานทำในเมืองหลวงเขาจัดแสดงตัวเป็นพี่ใหญ่ผู้แสนใจดีเหมือนที่เคยทำมาตลอดเขาจัดการหางานแบกหามในตลาดให้อูเมชทำและยอมให้เข้ามาพักอาศัยอยู่ในห้องเช่าของเขาเพื่อประหยัดค่าที่พักจันทกันคอยดูแลอูเมชราวกับเป็นน้องชายแท้ๆแต่ความใจดีนั้นมีวันหมดอายุเมื่อจันทกันเริ่มสังเกตเห็นว่าอูเมชชอบหยิบฉวยเงินเล็กๆน้อยๆที่เขาหามาได้จากการขายผักและแอบเอาข้าวของเครื่องใช้ในบ้านไปใช้โดยไม่บอกกล่าวความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของอูเมชถูกจันทกันขยายใหญ่จนกลายเป็นความโกรธแค้นเขาตราหน้าว่าอูเมชคือคนทรยศที่ไม่รู้จักบุญคุณคนและสำหรับจันทกันแล้วความซื่อสัตย์คือสิ่งเดียวที่เขาเรียกหาจากคนรอบตัวเมื่ออูเมชทำลายมันลงเขาก็ตัดสินใจในทันทีว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปจันทกันเลือกวันลงมืออย่างใจเย็นเขาทำอาหารมื้อพิเศษมาเลี้ยงอูเมชเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อให้เหยื่อตายใจทันทีที่อูเมชกินจนอิ่มและเผลอตัวจันทกันก็พุ่งเข้าหาอูเมชจากด้านหลังแล้วใช้เชือกมัดมือมัดเท้าของอูเมชจนขยับเขยื้อนไม่ได้อูเมชพยายามร้องขอชีวิตด้วยความตกใจและหวาดกลัวอย่างที่สุดแต่จันทกันกลับใช้อาวุธนันชากุที่เขาทำขึ้นจัดการรัดคออูเมชอย่างรุนแรงก่อนที่จันทกันจะบอกอูเมชว่านี่คือบทลงโทษสำหรับคนทรยศเขาไม่ได้ฆ่าให้อูเมชตายในทันทีแต่เลือกที่จะเฝ้ามองภาพของความทรมานและการดิ้นรนครั้งสุดท้ายก่อนที่อูเมชจะเสียชีวิตลงเขาเชื่อมั่นว่าการกระทำนี้ไม่ใช่การฆ่าที่ผิดกฎหมายแต่คือการทำหน้าที่ส่งคนเลวๆไปอยู่ในที่ที่พวกเขาสมควรอยู่จริงๆเมื่อร่างของอูเมชเย็นสนิทจันทกันก็เริ่มกระบวนการชำแหละศพที่เขาทำจนเป็นความชำนาญเขาแบกร่างไร้วิญญาณเข้าไปในห้องน้ำและเริ่มใช้มีดที่ลับจนคมกริบแยกชิ้นส่วนต่างๆของอูเมชออกเป็นชิ้นๆอย่างประณีตเพื่อไม่ให้เลือดกระเด็นเลอะเทอะไปทั่วห้องเขานำชิ้นส่วนเหล่านั้นใส่ลงในถุงพลาสติกสีดำหนาหลายชั้นมัดปากถุงจนมิดชิดเพื่อป้องกันกลิ่นและคราบเลือดที่อาจจะซึมออกมาจากนั้นเขาก็จะนำห่อศพเหล่านั้นขึ้นรถ3 ล้อคู่ใจปั่นลัดเลาะไปตามถนนของเดลีท่ามกลางความเงียบของเมืองที่ยังไม่ตื่นจากการหลับไหลเป้าหมายของเขาในครั้งนี้คือประตูทางเข้าหมายเลข1ของเรือนจำตีหาสถานที่ที่เขาเคยถูกจองจำและสะสมความแค้นต่อระบบกฎหมายมายาวนาน
จันทกันจงใจทิ้งห่อศพไว้ที่หน้าทางเข้าเรือนจำตีห่าเพื่อเป็นของขวัญชิ้นแรกที่พวกตำรวจและผู้คุมต้องเห็นเมื่อมาทำงานในตอนเช้าพร้อมกับกระดาษแผ่นเล็กที่เขาเขียนจดหมายทิ้งไว้กับศพด้วยลายมือของเขาเองจดหมายฉบับนั้นเขียนถึงดาดาจิและจิจาจิเป็นภาษาฮินดีซึ่งแปลตรงตัวว่าฉันเป็นพ่อและพี่เขยของพวกแกแต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจที่อ่านจดหมายฉบับนั้นสังเกตเห็นทันทีว่ามันไม่ใช่แค่การข่มขู่ธรรมดาการเขียนชื่อCCชันทราทวินหมายถึงพระจันทร์ซ้ำถึง2 ครั้งการที่เขาเขียนชื่อตัวเองลงในหลักฐานโดยไม่รู้ตัวและเปรียบตัวเองเหมือนพระจันทร์ดวงที่2บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชายคนนี้ได้ชัดกว่าคำสารภาพใดๆเขาไม่ได้แค่ฆ่าและหนีแต่ต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเขาคือใครจันทกันมองตัวเองสูงส่งเหมือนพระจันทร์ที่ส่องเหนือกว่าทุกคนและยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นเหนือกว่ากฎหมายเหนือกว่าตำรวจและเหนือกว่าระบบยุติธรรมทั้งหมดนี่ไม่ใช่แค่ศพธรรมดาแต่เป็นคำท้าทายโดยตรงจากเขามันเป็นการส่งสารออกมาเป็นทางการครั้งแรกที่เขาทำเพื่อประกาศสงครามกับฝ่ายกฎหมายที่เขาเกลียดเข้าไส้ตำรวจสถานีฮารินากาพบถุงกระสอบป่านหน้าประตู1ของเรือนจำตีฮาในเช้าวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2003 เมื่อเปิดออกมาก็พบชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ที่ถูกหั่นอย่างเป็นระเบียบทั้งศีรษะแขนขาตำรวจลงบันทึกคดีอาญาทันทีและเริ่มสืบสวนโดยรีบสอบปากคำคนงานในตลาดอาสาดบุระจนสามารถระบุตัวได้ว่าเหยื่อคืออูเมชแรงงานหนุ่มจากรัฐพิหารที่หายตัวไปก่อนหน้านั้นไม่กี่วันและมีคนเห็นเขาครั้งสุดท้ายขณะอยู่กับจันทกันแต่นั่นก็เป็นเพียงการสืบสวนครั้งนั้นไปได้ไกลที่สุดเพราะศพถูกหั่นจนหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แทบไม่เหลือเทคโนโลยีตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมในเดลีเมื่อปี 2003 ยังมีข้อจำกัดอยู่มากและพยานที่พอจะให้ปากคำได้ก็ไม่มีใครกล้าออกหน้าคดีจึงค้างอยู่กับที่โดยไม่มีการจับกุมใครฝั่งสื่อก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักหนังสือพิมพ์รายใหญ่อย่าง Times of India และ Hindustan Times ลงข่าวสั้นๆว่าพบศพหั่นชิ้นหน้าคุกติฮาแล้วก็เงียบหายไปภายใน 1-2 วันเพราะเหยื่อเป็นเพียงแรงงานอพยพยากจนที่ไม่มีใครรู้จักไม่มีครอบครัวในกรุงเดลีที่จะออกมาเรียกร้องและในสังคมที่แรงงานข้ามรัฐหายตัวไปเป็นเรื่องธรรมดามากและศพนิรนามหน้าเรือนจำจึงกลายเป็นข่าวที่คนอ่านแล้วก็ลืมไม่มีใครเห็นรูปแบบความเชื่อมโยงไม่มีใครเชื่อมโยงกับเชคาที่หายตัวไปก่อนหน้านั้น5 เดือนจันทกันกลับไปนั่งขายผักที่ตลาดอาสาดบุระตามปกติความขยันทำงานของเขาทำให้ไม่มีใครสงสัยเลยว่าพ่อค้าผักคนนี้คือคนที่เพิ่งทิ้งศพไว้หน้าคุกเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนจันทกันแอบปลีกตัวจากแผงผักไปยืนดูเหตุการณ์ที่หน้าคุกติฮายืนปะปนอยู่กับฝูงชนที่มุงดูที่กั้นของตำรวจเขาเห็นเจ้าหน้าที่เดินวุ่นไปมาด้วยความสับสนความรู้สึกที่เหนือกว่ากฎหมายและสามารถควบคุมชีวิตคนอื่นได้โดยไม่มีใครจับได้ยิ่งทำให้เขารู้สึกมั่นใจและพร้อมที่จะลงมือครั้งต่อไปให้ยิ่งใหญ่และท้าทายกว่าเดิมเพื่อให้พวกตำรวจต้องยอมสยบต่อฝีมือของเขาปี 2005 เมื่อ2 ปีผ่านไปหลังจากฆ่าอูเมชจันทกันใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขทำงานกลับบ้านหาภรรยาและลูกๆทำงานขายผักในตลาดเหมือนเดิมความเงียบสงบนั้นยิ่งตอกย้ำว่าเขาไม่เคยทำอะไรผิดพลาดจนกระทั่งชายที่ชื่อกุดดูเดินเข้ามาในชีวิตของเขาจันทกันเริ่มรู้สึกรำคาญใจกับพฤติกรรมของหนุ่มคนงานรายนี้ที่เขาเคยอุตส่าห์หยิบยื่นโอกาสและหางานให้ทำแทนที่จะสำนึกในบุญคุณของเขาแต่กุดดูกลับใช้ชีวิตแบบคนขี้เกียจที่หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็เอาไปผลาญกับความสุขชั่วครั้งชั่วคราวอย่างการซื้อกัญชามาสูบจนเมามายไปวันๆจันทกันมักจะเข้าไปตักเตือนกุดดูอยู่บ่อยครั้งเขาบอกให้กุดดูเลิกสูบแล้วตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่ออนาคตแต่คำพูดเหล่านั้นกลับไม่ได้เข้าหูคนอย่างกุดดูเลยเขายังคงทำตัวลอยชายและมองว่าคำสอนของจันทกันเป็นเรื่องน่ารำคาญยิ่งเห็นกุดดูใช้ชีวิตแบบไร้ค่าและฟุ่มเฟือยมากเท่าไหร่จันทกันก็ยิ่งมองว่าไอ้หนุ่มคนนี้เป็นเหมือนเศษขยะสังคมที่ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปในหัวของเขาเริ่มเปลี่ยนจากความหวังดีกลายเป็นการตัดสินว่ากุดดูคือสิ่งปฏิกูลที่เขาต้องลงมือทำความสะอาดสังคมโดยการกำจัดมันทิ้งไปให้พ้นหูพ้นตา
ในคืนที่ความอดทนสิ้นสุดลง จันทกันอาศัยจังหวะที่กุดดูกำลังเมาเคลิ้มกัญชาจนแทบไม่ได้สติ และไม่มีการระแวดระวังตัวใดๆ เขาเดินย่องเข้าไปหาจากด้านหลังในห้องเช่า แล้วเขาก็เริ่มพิธีกรรมของเขาอีกครั้ง เวลาเดิมขั้นตอนเหมือนเดิม จันทกันพูดว่านี่คือบทลงโทษสำหรับคนขี้เกียจขี้ยาผลจากที่เมาค้างอยู่ทำให้กุดดูแทบไม่มีแรงขัดขืนร่างนิ่งสนิทอย่างรวดเร็วกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเมื่อแน่ใจว่าเหยื่อตายสนิทแล้วจันทกันก็นั่งลงกินข้าวข้างศพของกุดดูและถ่ายภาพที่เขาชื่นชอบและเริ่มลงมือทำหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญนั่นคือการจัดการกับหั่นศพเขาใช้เวลาเกือบทั้งคืนค่อยๆชำแหละร่างของกุดดูออกเป็นส่วนๆอย่างใจเย็นเพื่อไม่ให้เลือดกระเด็นเลอะเทอะไปทั่วห้องเขาเช็ดล้างทุกรอยคราบอย่างละเอียดรอบคอบจนพื้นห้องกลับมาสะอาดเหมือนเดิมทุกขั้นตอนถูกทำจนไม่มีร่องรอยใดๆเหลือทิ้งไว้ให้ใครสงสัยครั้งนี้จันทกันจงใจเปลี่ยนแผนการทิ้งศพเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและไม่ให้ตำรวจจับสังเกตพฤติกรรมเดิมๆของเขาได้เขาไม่ได้นำชิ้นส่วนศพไปทิ้งที่หน้าเรือนจำติหาเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแต่เขากลับเลือกย่านมองโกลปุรีซึ่งเป็นย่านชุมชนแออัดที่มีสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมแทนและที่สำคัญคือครั้งนี้เขาจงใจไม่ทิ้งจดหมายท้าทายหรือลายเซ็นใดๆเอาไว้เขานำชิ้นส่วนร่างกายของกุดดูใส่ถุงพลาสติกอย่างมิดชิดแล้วนำไปทิ้งไว้ใกล้กับห้องน้ำสาธารณะในช่วงเวลาเช้ามืดที่ผู้คนยังไม่พลุกพล่านการทิ้งศพในย่านคนจนที่มีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อยครั้งเป็นแผนที่เขาคิดมาอย่างดีเพื่อโยนความผิดให้กลุ่มอันธพาลในพื้นที่หลังจากนั้นจันทกันก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเขาคอยแวะเวียนไปที่แผงหนังสือเพื่อดูว่ามีการรายงานข่าวพบศพในหน้าหนังสือพิมพ์หรือยังทุกครั้งที่เห็นข่าวการฆาตกรรมที่ตัวเองเป็นคนทำปรากฏขึ้นมาเขามักจะแอบสะใจที่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงเดินหลงทางและไม่สามารถเชื่อมโยงคดีเหล่านี้เข้าหาตัวเขาได้เลยการรอดพ้นความผิดครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้จันทกันเริ่มสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นผู้พิพากษาที่คอยตัดสินความเป็นความตายของคนที่เขาเห็นว่าไม่คู่ควรจะอยู่ในสังคมความกังวลเรื่องจะถูกจับกุมหายไปจนหมดสิ้นและถูกแทนที่ด้วยความเชื่อมั่นว่าตัวเองฉลาดเหนือกว่าระบบยุติธรรมและตำรวจทั้งกรุงเดลีเขาเริ่มประมาทเพราะคิดว่าไม่มีใครตามทันเกมของเขาจันทกันกลับไปใช้เวลากับภรรยาและลูกสาวทั้ง5 คนเขาทำหน้าที่พ่อที่คอยดูแลลูกๆและสามีที่รักครอบครัวได้อย่างแนบเนียนจนเพื่อนบ้านไม่มีใครเอะใจเลยว่าชายที่ดูอบอุ่นคนนี้เพิ่งจะผ่านการหั่นศพมาด้วยมือตัวเองแต่ภายใต้ความสงบนิ่งที่เขาแสดงให้ครอบครัวเห็นในหัวของเขากลับไม่เคยหยุดนิ่งแม้แต่วินาทีเดียวเขายังทบทวนความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจากคดีก่อนๆและวางแผนการสังหารครั้งใหม่ที่แยบยลกว่าเดิมโดยรอคอยเพียงแค่เวลาและเหยื่อรายถัดไปที่จะกล้ามาท้าทายกฎเกณฑ์ที่เขาเป็นผู้กำหนดขึ้นเองเมื่อปลายปี 2006 จันทกันรู้สึกว่าการฆ่าเงียบๆแล้วรอดูข่าวในหนังสือพิมพ์นั้นไม่เพียงพออีกต่อไปความแค้นที่สะสมมาตลอดหลายปีต่อตำรวจเดลีมันร้อนระอุจนต้องการทางออกและอนินท์ มณฑลหรือที่คนในตลาดรู้จักในชื่ออามิตรก็เดินเข้ามาในเวลาที่ถูกต้องอามิตรเป็นคนงานในตลาดอาสาปุระที่จันทกันสังเกตเห็นมาสักพักแล้วเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มีผู้หญิงรายล้อมอยู่เสมอและมีประวัติคดีติดตัวสำหรับจันทกันแล้วอามิตรคือทุกสิ่งที่เขาเกลียดเจ้าชู้ไม่มีศีลธรรมและยังกล้าวางตัวเหมือนคนมีอำนาจทั้งที่ไม่มีคุณค่าอะไรในสังคมแต่ครั้งนี้จันทกันไม่ได้เลือกอามิตรเพราะแค้นส่วนตัวเพียงอย่างเดียวเขาต้องการร่างของอามิตรเป็นสื่อกลางในการประกาศสงครามกับตำรวจเดลีอย่างเป็นทางการจันทกันเข้าหาอามิตรด้วยรอยยิ้มแบบที่เขาชำนาญชวนมากินข้าวที่ห้องเช่าพูดคุยเรื่องทั่วไปรอให้อีกฝ่ายผ่อนคลายและไว้ใจประมาณ2 ทุ่มของคืนวันที่19 ตุลาคมปี 2006เมื่อเห็นว่าอามิตรเผลอตัวเขาก็เริ่มพิธีกรรมที่ทำจนคล่องมือมัดเท้าหยิบนันชากุออกมาแล้วพูดว่านี่คือบทลงโทษสำหรับคนเจ้าชู้รกโลกแรงบิดของโซ่เหล็กทำงานอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบอามิตรดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ร่างจะนิ่งสนิทไปจันทกันนั่งลงกินข้าวที่เหลืออยู่ในหม้ออย่างเคยและยังคงถ่ายรูปเหยื่อก่อนจะลุกขึ้นเริ่มขั้นตอนถัดไปที่เขาวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นคืนนั้น
จันทกันหยิบมีดยาว3 เล่มที่เขาลับคมไว้ออกมาวางเรียงกันบนพื้นห้องอย่างเป็นระเบียบนี่ไม่ใช่มีดที่หยิบมาสุ่มๆแต่เป็นชุดอุปกรณ์ที่เขาคัดเลือกและเตรียมไว้ล่วงหน้าอย่างจงใจเล่มแรกเป็นมีดยาวคมจัดสำหรับตัดคอและแยกศีรษะเล่มที่2ขนาดกลางสำหรับแยกข้อต่อแขนและขาและเล่มที่3คมบางสำหรับเก็บรายละเอียดและเลาะเนื้อที่ยังติดค้างตามรอยต่อเขาเคยอวดกับตำรวจในภายหลังว่าตัวเองชำนาญเรื่องนี้เหมือนคนชำแหละเนื้อในตลาดและมันไม่ใช่คำโอ้อวดเพราะหลายปีที่ตลาดอาสาทปุระสอนให้เขารู้ว่าต้องใช้มีดเล่มไหนกับส่วนไหนของร่างกายสัตว์จึงจะเร็วที่สุดและเลือดไหลน้อยที่สุดบัดนี้เขาเพียงแค่เปลี่ยนจากสัตว์มาเป็นมนุษย์เท่านั้นเหตุผลที่เขาใช้มีดถึง3 เล่มไม่ใช่เพราะความพิถีพิถันเกินเหตุแต่มันคือวิธีทำงานในห้องเช่าแคบๆที่เขาอาศัยอยู่ถ้าใช้มีดเล่มเดียวตลอดใบมีดจะเริ่มทู่เลือดจะกระเด็นกระจายแทนที่จะไหลลงพื้นตามที่ควบคุมไว้และรอยตัดที่ไม่เรียบจะทำให้การนำชิ้นส่วนใส่ถุงนั้นยุ่งยากการแบ่งหน้าที่ให้มีดแต่ละเล่มทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างรวดเร็วและสะอาดเลือดไหลตามทางที่เขาคาดไว้แทนที่จะเปรอะเปื้อนไปทั่วและที่สำคัญที่สุดคือมันเงียบเพราะฝั่งตรงข้ามของม่านบางๆในห้องเดียวกันนั้นคือลูกสาวทั้ง5ของเขากำลังนอนหลับอยู่พร้อมกับภรรยาเขาฆ่าและหั่นศพในขณะที่ลูกๆของเขายังนอนอยู่ในบ้านเขาลงมือด้วยมีดเล่มแรกจัดการคอของอามิดอย่างเป็นขั้นตอนตัดตามแนวกระดูกสันหลังจนศีรษะแยกออกจากลำตัวจากนั้นสลับมีดเล่มที่2แยกข้อไหล่ออกตามข้อต่อก่อนจะตัดแขนทั้ง2ออกขาทั้ง2ตามมาด้วยกระบวนการเดิมที่เขาทำจนชำนาญเมื่อทุกชิ้นส่วนแยกออกจากกันแล้วเขาหยิบมีดเล่มที่3เก็บรายละเอียดตามรอยต่อที่ยังติดค้างก่อนจะห่อแต่ละชิ้นด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์บรรจุลงถุงพลาสติกหนามัดปากถุงจนแน่นแล้วห่อทับด้วยกระสอบปานอีกชั้นเขาเช็ดพื้นห้องโดยละเอียดจนไม่มีร่องรอยใดหลงเหลือให้เห็นด้วยตาเปล่าเช้ามืดวันที่ 20 ตุลาคม ปี 2006 จันทกันได้นำชิ้นส่วนลำตัวของอามิดขึ้นรถ3 ล้อถีบและปั่นออกไปในความมืดมุ่งหน้าสู่ประตูหมายเลข3ของเรือนจำติหาเขาวางลำตัวไร้หัวไร้แขนขาลงบนพื้นถนนหน้าประตูอย่างประณีตแล้วหยิบจดหมายที่พับไว้อย่างเรียบร้อยออกมาวางบนหน้าอกศพจดหมายฉบับนั้นเปิดด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าทอตำรวจเดลีในแบบเดิมที่เขาเคยเขียนมาแล้วและเขายังคงลงท้ายด้วยลายเซ็น CC แต่คราวนี้มันไม่ใช่การด่าเพราะเขาเจาะจงระบบชื่อรองผู้บัญชาการตำรวจมานิตอากาวานและเบาเบียสิงห์จ่าตำรวจอาวุโสลงไปอย่างชัดเจนจันทการกล่าวหาว่าชาย2 คนนี้ยัดเยียดคดีเท็จให้เขาและทรมานเขาในเรือนจำดีฮาจนสภาพจิตใจเขาพังทลายเขาเขียนว่าถ้าไม่มีพวกนี้มาทำลายชีวิตเขาก็ไม่มีวันต้องเดินบนเส้นทางนี้ทุกศพที่เกิดขึ้นจึงเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาไม่ใช่ของตัวเองจันทการไม่ได้รีบหนีกลับบ้านเขาไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากเขากดโทรศัพท์โทรหาหมายเลขสายด่วนควบคุมเหตุฉุกเฉินของตำรวจเดลีเจ้าหน้าที่รับสายและได้ยินเสียงชายคนหนึ่งบอกตำแหน่งที่ทิ้งศพไว้อย่างละเอียดก่อนจะเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นเยาะเย้ยบอกว่าปี 2003 เขาทิ้งศพไว้หน้าประตูเรือนจำแล้วตำรวจยังจับเขาไม่ได้แล้วครั้งนี้จะทำได้ไหมการโทรศัพท์ครั้งนั้นยาวนานถึง7 นาทีจันทการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เหมือนคนที่ไม่มีอะไรต้องกลัวก่อนจะปิดท้ายด้วยประโยคที่ว่าจับฉันให้ได้ถ้าพวกแกมีความสามารถพอไม่งั้นรอรับของขวัญพวก15 วันได้เลยแล้วก็วางหูโทรศัพท์ไปข่าวการพบชิ้นส่วนลำตัวไร้หัวไร้แขนขาหน้าประตูเรือนจำติหาพร้อมจดหมายที่ระบุชื่อในตำรวจเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่สั่นสะเทือนกรมตำรวจเดลีทั้งองค์กรความกลัวแผ่ซ่านในหมู่แรงงานอพยพทั่วเดลีโดยเฉพาะคนจากพิหารที่รู้ว่าฆาตกรคนนี้เลือดเหยื่อจากกลุ่มพวกเขาฝ่ายบัญชาการตำรวจถูกกดดันจากเบื้องบนให้คลี่คลายคดีโดยเร็วและเป็นครั้งแรกที่นักสืบเริ่มย้อนกลับไปดูคดีศพหน้าประตูเรือนจำติฮาในปี 2003 และคดีอื่นๆที่กระจายอยู่ทั่วกรุงเดลีเริ่มเห็นว่ามันอาจเชื่อมกันเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนเดียวในขณะที่ตำรวจกำลังวุ่นวายตามหาฆาตกรจันทการนั่งอยู่ที่แผงขายผักตามปกติเขาหยิบหนังสือพิมพ์ฉบับเช้าขึ้นมาอ่านเห็นชื่อตัวเองถูกพาดหัวในฐานะฆาตกรปริศนาที่ตำรวจตามไม่ทันเขาอ่านซ้ำไปมาด้วยความสะใจมีบางอย่างที่เขาไม่ได้ตระหนักว่าการโทรศัพท์ในเวลา7 นาทีนั้นได้ทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้เพราะเจ้าของตู้โทรศัพท์อาจจะจำหน้าเขาได้และข้อมูลบันทึกประวัติการโทรจากเครือข่ายมือถือก็อาจจะเก็บข้อมูลรายละเอียดการใช้ซิมการ์ดของเขาทุกครั้ง6 เดือนผ่านไปหลังคดีการตายของอามิดตำรวจยังคงหลงทางอยู่กับหลักฐานที่กระจัดกระจายความเงียบนั้น
ยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าระบบยุติธรรมของเดลีนั้นมืดบอดและไร้น้ำยาพอที่จะตามเขาทันจนกระทั่งเดือนเมษายนปี 2007 อูเพนเดอร์สิงห์หนุ่มอายุ 22 ปีจากอุตรประเทศเดินเข้ามาในชีวิตของเขาในแบบที่เหยื่อทุกคนเคยทำจันทกันแสดงตัวเป็นพี่ชายใจดีช่วยหางานและช่วยให้ที่พักเหมือนเดิมทุกประการเหตุผลที่ทำให้อูเพนเดอร์ต้องตายนั่นคือเด็กหนุ่มคนนี้มักแอบมีความสัมพันธ์กับลูกสาวของเพื่อนสนิทเขาแต่ในสายตาของจันทกันมันหมายถึงการไร้ศีลธรรมที่ต้องชำระด้วยชีวิตคืนวันที่ 24 เมษายน ปี 2007 จันทกันรอจนได้เวลาเดิมประมาณ 2 ทุ่มที่ห้องเช่าของเขาเริ่มเงียบและผู้คนในตรอกซอยข้างนอกเริ่มเบาบางลงเขาก็เริ่มพิธีกรรมที่ทำจนชินมัดมือมัดเท้าหยิบนันชากุออกมาและประกาศนี่คือบทลงโทษสำหรับคนไร้ศีลธรรมหลังจากนั้นก็ลงมือสังหารอูเพนเดอร์ทันทีเขาดิ้นรนได้ไม่นานก่อนที่ร่างจะนิ่งสงบไปเมื่อเสร็จสิ้นพิธีเขาก็หยิบมีด3 เล่มออกมาวางเรียงข้างกันแต่คืนนี้เขาไม่ได้ลงมือแบบที่เคยทำกับเหยื่อก่อนๆเขาใช้เวลานานกว่าปกติในการคิดและวางแผนก่อนลงมือเพราะครั้งนี้เขาตั้งใจจะแยกชิ้นส่วนไปทิ้งหลายจุดทั่วเมืองแทนที่จะทิ้งไว้จุดเดียวซึ่งหมายความว่าแต่ละชิ้นส่วนต้องถูกแยกออกอย่างเรียบร้อยและมันจะขนย้ายได้สะดวกเขาเริ่มตัดตามข้อต่อทุกจุดอย่างพิถีพิถันข้อไหล่ข้อศอกข้อสะโพกข้อเข่าทีละจุดอย่างใจเย็นเทคนิคนี้เขาเรียนรู้มาจากประสบการณ์หลายคดีแล้วว่าการตัดตรงข้อต่อจะทำให้เลือดไหลออกน้อยกว่าการตัดกลางกระดูกห้องเลอะน้อยกว่าและชิ้นส่วนแต่ละชิ้นจัดใส่ถุงได้ง่ายกว่าลำตัวหลักถูกห่อด้วยผ้าขาวก่อนใส่ลงในกล่องกระดาษแขนถูกห่อแยกขาถูกห่อแยกและศีรษะถูกจัดการแยกต่างหากในแบบที่ตำรวจจะไม่มีวันค้นพบเขาใช้เวลากว่า2 ชั่วโมงหลังจากนั้นทำความสะอาดห้องอย่างละเอียดเก็บทุกร่องรอยเช้ามืดวันที่ 25 เมษายนจันทกันออกจากห้องพร้อมของขวัญที่แบ่งบรรจุไว้อย่างเป็นระเบียบเขาขี่รถ3 ล้อออกไปในความมืดของกรุงเดลีเพื่อไปจัดวางชิ้นส่วนศพจุดแรกคือประตูหมายเลข3ของหน้าเรือนจำติฮาลายเซ็นที่เขาเคยใช้ประกาศตัวตนมาแล้วเขาวางกล่องกระดาษที่บรรจุลำตัวไร้ศีรษะไร้แขนขาลงบนพื้นถนนหน้าประตูอย่างประณีตพร้อมวางจดหมายทับไว้บนกล่องจากนั้นเขาเดินทางไปยังทางทิศใต้มุ่งหน้าสู่ศาลทิศสาหาสิริซึ่งเป็นศาลที่เคยตัดสินคดีของเขามาแล้วเขาทิ้งแขนไว้ที่นั่นเพื่อส่งสัญลักษณ์ท้าทายกระบวนการยุติธรรมโดยตรงจากนั้นเขาก็ไปสถานที่ต่อไปคือวัดบาบารามเดฟในย่านไฮเดอร์ปุระเพื่อทิ้งขาทั้งสองไว้ที่นั่นรวมทั้งหมด4 จุดกระจายคนละทิศคนละทางเขาคำนวณเวลาเดินทางอย่างดีเพื่อให้แน่ใจว่าทุกจุดจะถูกพบในเช้าวันเดียวกันและตำรวจจะต้องวิ่งวุ่นไปทั่วทั้งเมืองในเวลาพร้อมกันขณะที่ชิ้นส่วนขาทั้งสองถูกพบโดยพระในวัดแต่ศีรษะกลายเป็นปริศนาที่ตำรวจต้องใช้เวลาค้นหาหลายวันพวกเขาใช้สุนัขดมกลิ่นและทีมกู้ภัยตรวจตามคลองและท่อระบายน้ำแต่สุดท้ายก็ไม่พบแม้แต่ร่องรอยจดหมายที่เขาวางไว้บนกล่องกระดาษหน้าเรือนจำติฮานั้นเขียนด้วยลายมือเดิมที่ตำรวจเริ่มจำได้เปิดด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าทอในแบบที่เขาเคยทำมาแล้วแต่เนื้อหาคราวนี้มีมิติที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเพราะจันทกันไม่ได้แค่ด่าตำรวจแต่เขาเขียนในฐานะครูที่กำลังสอนบทเรียนให้กับนักเรียนหัวขี้เลื่อยเขาบอกตัวเองต้องเหนื่อยยากชำแหละและขนศพไปทิ้งตามจุดต่างๆทั่วเมืองเพื่อให้พวกตำรวจมีงานทำบ้างเพราะถ้าไม่มีเขาคอยจัดของให้คนพวกนี้ก็คงนั่งเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรทุกประโยคในจดหมายฉบับนั้นไม่ใช่แค่การขู่หรือด่าแต่มันคือการประกาศว่าเขาอยู่เหนือกว่าระบบทั้งหมดเหนือกว่าตำรวจเหนือกว่าศาลและเหนือกว่ากฎหมายใดๆที่มนุษย์สร้างขึ้นจดหมายปิดท้ายด้วยคำขู่ที่เขาเคยใช้มาแล้วในคดีก่อนว่าจะส่งของขวัญแบบนี้ทุก15 วันตราบใดที่ตำรวจยังหาตัวเขาไม่เจอหลังจากทิ้งจดหมายไว้แล้วจันทกันหาตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ใกล้ที่สุดเขากดหมายเลขสายด่วนควบคุมเหตุฉุกเฉินของตำรวจกรุงเดลีเจ้าหน้าที่รับสายได้ยินเสียงชายคนหนึ่งบอกพิกัดที่ทิ้งชิ้นส่วนทีละจุดอย่างละเอียดก่อนจะเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นเยาะเย้ยถามว่าตำรวจพร้อมจะวิ่งเก็บของขวัญที่เขาเตรียมไว้ให้ทั่วเมืองหรือยังตอนนี้เขามีแต่ความพึงพอใจและรู้สึกว่าตัวเองกำลังเล่นเกมที่เขาถือไพ่เหนือกว่าฝ่ายตรงข้ามในทุกจังหวะสถานีตำรวจทั่วกรุงเดลีในเช้าวันนั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลเมื่อรายงานพบชิ้นส่วนมนุษย์เริ่มทยอยเข้ามาจากหลายพื้นที่พร้อมกันตอนแรกเจ้าหน้าที่คิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมหลายคดีที่เกิดขึ้นพร้อมกันในคืนเดียว
ต้องใช้เวลาหลายวันและผลตรวจ DNA ที่ยืนยันจากพ่อแม่ของอูเพนเดอร์ถึงจะพิสูจน์ได้ว่าชิ้นส่วนทั้งหมดมาจากชายคนเดียวกันข้อมูลบันทึกประวัติการโทรจากเครือข่ายมือถือเริ่มชี้ทิศทางที่ชัดเจนขึ้นคืนวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2007 จันทกันนั่งกินข้าวในห้องเช่าที่ไฮเดอร์ปุระเหมือนทุกคืน เมื่อดาลิฟชายหนุ่มอายุ 25 ปีจากบีฮาที่เขารับมาอยู่ด้วยกันไม่กี่สัปดาห์นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ความผิดของดาลิฟนั้นเล็กน้อยจนแทบฟังไม่ขึ้น เขากินเนื้อสัตว์ในห้องทั้งที่จันทกันประกาศห้ามไว้ชัดเจน และยังทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังถูกตักเตือน ในสายตาของจันทกันนั่นคือการดูหมิ่นอำนาจของเขาอย่างโจ่งแจ้งไม่ต่างอะไรจากการประกาศว่ากฎเกณฑ์ที่เขาวางไว้ไม่มีความหมายสิ่งที่คนอื่นอาจมองว่าเป็นเรื่องกินเรื่องอยู่ธรรมดากลับกลายเป็นโทษสูงสุดในศาลที่เขาตั้งขึ้นเองเวลา2 ทุ่มของคืนนั้นจันทกันลงมือตามเวลาเดิมและขั้นตอนเดิมทุกประการมัดมือประกาศว่านี่คือบทลงโทษสำหรับคนกินเนื้อสัตว์แล้วเขาก็ใช้นันชากุจัดการแบบเดิมที่เคยทำจนร่างของดาลิฟนิ่งสนิทไปในเวลาไม่นานเขานั่งกินข้าวข้างศพเหมือนเช่นเคยแล้วหลังจากนั้นก็หยิบมีด3 เล่มออกมาแต่คืนนี้มีสิ่งหนึ่งที่เขาทำต่างจากทุกครั้งเขาตัดอวัยวะเพศของดาลิฟออกแล้วห่อแยกไว้เหมือนชิ้นส่วนอื่นการกระทำในคืนนั้นรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาไม่ใช่แค่การฆ่าแต่เป็นการทำลายอย่างจงใจเขาทำความสะอาดห้องตามปกติแต่ครั้งนี้เขาทำแบบรวดเร็วและไม่พิถีพิถันเหมือนเดิมคราบเลือดบางส่วนซึมลึกไปในรอยแตกของพื้นโดยที่เขาไม่สังเกตเช้ามืดวันที่ 19 พฤษภาคมจันทกันนำของขวัญขึ้นรถ3 ล้อแล้วออกไปในความมืดคืนนี้เขาเลือกประตูหมายเลข 1แทนประตูหมายเลข 3ที่เคยใช้ใน2 คดีก่อนหน้าไม่มีเหตุผลพิเศษแค่เปลี่ยนที่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจลำตัวไร้ศีรษะไร้แขนขาถูกห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ชั้นในถุงพลาสติกชั้นกลางกระสอบชั้นนอกแล้วทิ้งไว้หน้าประตูเรือนจำทีฮาพร้อมจดหมาย3 หน้ากระดาษและส่วนแขนและอวัยวะเพศถูกนำไปทิ้งที่หน้าศาลที่สาหาชารีส่วนของขาทั้ง2 ข้างถูกทิ้งไว้ที่คลองขี้ชานกันและศีรษะถูกโยนลงแม่น้ำยมุนาซึ่งเขาแน่ใจว่าจะไม่มีใครพบจดหมาย3 หน้าที่เขาวางทับบนกระสอบคืนนั้นคือฉบับที่โหดและตรงไปตรงมาที่สุดที่เขาเคยเขียนเปิดด้วยถ้อยคำด่าตำรวจด้วยคำหยาบคายในแบบที่คุ้นเคยที่เพิ่มขึ้นคือขู่ทำร้ายแม่น้องสาวตำรวจลงชื่อท้ายในแบบเดิมแต่ใจความของจดหมายฉบับนั้นมีประโยคหนึ่งที่ไม่เหมือนที่ผ่านมาเขาเขียนว่าตัวเองต้องฆ่าคนอย่างน้อย 7-8 คนต่อปีมิฉะนั้นสมองจะเพี้ยนนี่ไม่ใช่การขู่และไม่ใช่การโอ้อวดแต่เป็นการสารภาพอย่างตรงไปตรงมาถึงสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเขาซึ่งเขาเองก็ไม่อาจควบคุมได้จดหมายปิดท้ายด้วยคำขู่ที่เขาเคยใช้มาแล้วแต่คราวนี้ย้ำหนักกว่าเดิมว่าจะส่งของขวัญแบบนี้มาทุก15 วันตราบใดที่ตำรวจยังตามเขาไม่ทันหลังทิ้งของขวัญครบทุกจุดจันทกันหาโทรศัพท์สาธารณะแล้วกดหมายเลขสายด่วนควบคุมเหตุการณ์ฉุกเฉินของตำรวจเดลีเหมือนที่เคยทำมาตลอดบอกพิกัดศพเยาะเย้ยตำรวจวางสายแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือครั้งนี้ตำรวจไม่ได้แค่รับสายแล้วไปเก็บศพอีกต่อไปพวกเขาเริ่มแกะรอยข้อมูลบันทึกการโทรและพบว่าสัญญาณทุกครั้งที่มีการโทรท้าทายนั้นวนเวียนอยู่แถวเสาสัญญาณในพื้นที่อาสาดปุระและไฮเดอร์ปุระตลอดและชิ้นส่วนของปริศนาเริ่มเชื่อมต่อกันอย่างรวดเร็วตำรวจเริ่มแกะรอยจากชิ้นส่วนศพของดาลิฟที่ถูกทิ้งกระจายไว้ตามที่ต่างๆผนวกเข้ากับข้อมูลจากสัญญาณโทรศัพท์ที่ยั่วโมโหทำให้ทีมสืบสวนสามารถสืบย้อนกลับมายังตลาดอาสาดปุระซึ่งเป็นแหล่งที่แรงงานอพยพมารวมตัวกันมากที่สุดทีมสืบสวนออกเดินถามคนงานและพ่อค้าผักจนไปพบพยานปากเอกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเหยื่อพยานรายนี้ให้ข้อมูลสำคัญว่าเขาเห็นจันทกันอยู่กับดาลิฟเป็นคนสุดท้ายก่อนที่ดาลิฟจะหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาพยานยังเล่าต่ออีกว่าจันทกันเป็นคนที่มีบุคลิกแปลกประหลาดเขาชอบทำตัวเป็นขาใหญ่คอยชี้นิ้วสั่งคนอื่นและทำเหมือนตัวเองมีอำนาจล้นมือในตลาดแห่งนี้แต่พอตกดึกเขามักจะหายหน้าไปทำอะไรบางอย่างคนเดียวพยานสังเกตเห็นว่าบ่อยครั้งที่จันทกันกลับมาพร้อมถุงพลาสติกขนาดใหญ่และมีท่าทีที่ดูสงบเงียบผิดปกติข้อมูลนี้ทำให้ตำรวจมั่นใจทันทีว่าชายคนนี้ไม่ใช่แค่พ่อค้าธรรมดาแต่คืออาจจะเป็นฆาตกรที่พวกเขากำลังตามหาตัวกันอยู่เพราะพฤติกรรมเก็บตัวในตอนกลางคืนและการพยายามทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลนั้นสอดคล้องกับโปรไฟล์ของคนร้ายที่ชอบควบคุมเหยื่อก่อนจะลงมือฆ่าทิ้ง
ในระหว่างที่การไล่ล่าภาคสนามกำลังตึงเครียดทีมพิสูจน์หลักฐานก็ได้นำจดหมายท้าทายทุกฉบับที่พบข้างศพหน้าเรือนจำตีฮามาวิเคราะห์อย่างละเอียดอีกครั้งผู้เชี่ยวชาญด้านลายมือยืนยันว่าจดหมายทั้งหมดเขียนขึ้นด้วยมือของคนคนเดียวกันลายเส้นนั้นสะท้อนถึงคนที่พยายามเรียนแบบรูปแบบการเขียนของคนมีการศึกษามีความตั้งใจบรรจงเขียนเพื่อข่มขวัญเจ้าหน้าที่แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความโกรธแค้นที่ฝังรากลึกต่อการถูกตำรวจจับกุมในอดีตเมื่อระบุตัวตนเป้าหมายได้ชัดเจนปฏิบัติการเฝ้าจุดยุทธศาสตร์ในตลาดอาสาทบุระจึงเริ่มขึ้นเมื่อตำรวจนอกเครื่องแบบนับ10 นายจำต้องถอดชุดสีกากีทิ้งแล้วเปลี่ยนมาสวมเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆเพื่อปลอมตัวเป็นคนงานแบกของและคนรับจ้างทั่วไปเพื่อให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายพวกเขากระจายตัวอยู่ตามร้านค้าและแผงผักที่จันทกันมักจะไปส่งของเป็นประจำสายตาของเจ้าหน้าที่จดจ้องไปยังทุกการเคลื่อนไหวของชายชาวพิหารรายนี้ทว่าจันทกันเองก็ไม่ใช่คนโง่และเขามีสัญชาตญาณในการระวังภัยที่สูงมากและเขาเริ่มรู้สึกตัวว่ากำลังถูกจับตามองจากคนหน้าใหม่ที่ดูไม่เหมือนคนงานทั่วไปเขาเริ่มไหวตัวด้วยการเปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆในแต่ละคืนบางวันเขานอนท้ายรถบรรทุกที่เตรียมจะออกเดินทางอีกวันกลับไปนอนใต้สะพานลอยที่มองเห็นทางเข้าออกได้รอบทิศทางการพยายามเข้าถึงตัวเขากลายเป็นเรื่องยากลำบากเพราะความระแวงที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของเขาทำให้ตำรวจต้องอดทนรอจังหวะที่เขาจะชะล่าใจเขาตัดสินใจกลับไปหาภรรยาและลูกสาวทั้ง5ที่บ้านเช่าเดิมในอาลีปุระโดยคิดตื้นๆว่าบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดและตำรวจคงไม่กล้าบุกเข้ามาในบ้านที่มีเด็กเล็กถึง5 คนแต่นั่นคือการที่เขาคิดพลาดไปเพราะมันคือจังหวะเดียวกับที่ตำรวจซึ่งซุ่มรออยู่แล้วตัดสินใจปิดเกมทันทีในช่วงบ่ายของวันที่20 พฤษภาคมปี 2007ตำรวจบุกเข้าไปล้อมบ้านเช่าหลังนั้นทันทีในตอนที่ปืนหลายกระบอกจ่อมาที่เขาจันทกันไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืนเลยเขาถูกกดตัวลงพื้นและใส่กุญแจมืออย่างรวดเร็วระหว่างการจับกุมตำรวจพบว่าเขากำลังนั่งกินขนมหวานกับลูกสาวทั้ง5ที่พื้นบ้านลูกๆนั่งล้อมรอบเขาขณะที่ภรรยามาตายืนมองด้วยสีหน้าตกใจแต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาแต่ตำรวจรู้ดีว่านี่คือจุดเปลี่ยนทุกความประมาทที่เขาเคยทำไว้ตั้งแต่การโทรแจ้งตำรวจเองไปจนถึงการทิ้งศพหน้าเรือนจำตีฮาเพื่อเยาะเย้ยกำลังกลับมาทิ่มแทงตัวเขาเองวงล้อมของกฎหมายที่เคยหละหลวมจนเขาเดินเข้าออกได้สบายๆกำลังตีวงแคบลงเรื่อยๆจนไม่มีช่องให้เขาหลุดรอดได้อีกแล้วตำรวจกรุงเดลีตัดสินใจแน่วแน่ว่าครั้งนี้จะไม่ปล่อยให้ฆาตกรที่ย่ามใจขนาดนี้หลุดมือไปอีกเป็นอันขาดแต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจรู้สึกกดดันคือรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาจันทกันยิ้มออกมาเหมือนกับว่าเขากำลังรอให้วันนี้มาถึงและพอใจกับความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นตรงหน้าดวงตาของเขาไม่มีแววของความสำนึกผิดเลยแม้แต่นิดขณะที่ถูกนำตัวขึ้นรถตำรวจไปสอบสวนทันทีเช้าวันรุ่งขึ้นข่าวการจับกุมเขาก็แพร่สะพัดไปทั่วตลาดจันทกันนั่งอยู่ในห้องสอบสวนด้วยท่าทีที่ดูผ่อนคลายอย่างไม่น่าเชื่อระหว่างที่ตำรวจกำลังเตรียมเอกสารสอบปากคำจันทกันกลับนั่งกินข้าวกล่องที่ตำรวจเอามาให้จนเกลี้ยงพอเริ่มถูกซักถามเรื่องการฆ่าคนเขาก็เล่าออกมาหน้าตาเฉยว่าวิธีที่เขาใช้จัดการกับศพมันก็แค่เรื่องปกติธรรมดาเหมือนตอนที่เขาเคยทำงานในโรงฆ่าสัตว์ไม่มีผิดเขาอธิบายว่าการเชือดคนมันก็ไม่ได้ต่างจากการเชือดสัตว์ตรงไหนแค่ต้องรู้จุดว่าจะตัดตรงไหนให้ง่ายและรวดเร็วที่สุดเขาไม่ได้รู้สึกผิดหรือเสียใจแม้แต่น้อยแถมในบางช่วงเขายังเผลอยิ้มออกมาเบาๆเหมือนภูมิใจที่ตัวเองมีทักษะการจัดการศพที่เก่งกาจจนตำรวจตามจับมาได้ยากเหลือเกินในตลอดหลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่เขาให้การเบื้องต้นตำรวจคุมตัวเขาไปชี้จุดเกิดเหตุสำคัญเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเขาพาตำรวจชุดสืบสวนไปยังริมแม่น้ำยมุนาจุดที่เขาได้นำชิ้นส่วนศีรษะของดาลิบไปโยนทิ้งไว้ซึ่งตำรวจก็พบหลักฐานตามที่เขาบอกจริงๆจันทกันยังสาธิตและอธิบายให้ตำรวจฟังอย่างละเอียดว่าเขาเลือกลงมือเริ่มพิธีกรรมของเขาตอนเวลา20:00 นเพราะมันเงียบและคนน้อยเหยื่อผ่อนคลายหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ
เขาต้องมัดมือมัดเท้าเหยื่อไว้แล้วเริ่มประกาศบทลงโทษก่อนจะใช้นันชากุรัดคอจนตายถ่ายภาพเหยื่อตอนที่ถูกมัดหลังตายสดๆเพื่อบันทึกความยอมจำนนและอำนาจของตัวเองเหมือนเก็บของที่ระลึกจากผลงานแล้วค่อยนั่งกินข้าวข้างๆศพเพื่อเป็นการฉลองจากนั้นจึงบรรจงหั่นชิ้นส่วนศพออกทีละส่วนเขาอธิบายต่อหน้าตำรวจที่กำลังอึ้งว่าต้องใช้มีด3 เล่มเพราะแต่ละเล่มมีบทบาทต่างกันเล่ม1ตัดส่วนของศีรษะเล่ม2ตัดส่วนของแขนขาตามข้อต่อเล่ม3ไว้สำหรับเก็บรายละเอียดเพื่อให้เลือดไหลน้อยที่สุดและห้องไม่เลอะเทอะเขาบอกว่าความสะอาดคือเรื่องสำคัญที่สุดในการทำงานชิ้นนี้เขาจะใช้เวลากว่า2 ชั่วโมงหลังฆ่าเพื่อลบหลักฐานและไม่ให้คนในครอบครัวสงสัยเขารู้ว่าภรรยาเขาและลูกๆหลับลึกมากแต่สิ่งที่ทำให้ทีมสอบสวนถึงกับผงะและขนลุกไปตามๆกันคือตอนที่เขาบอกว่าเหยื่อบางคนถูกเขาฆ่าและชำแหละอยู่ในห้องเช่าแคบๆโดยที่ลูกและภรรยาของเขานอนหลับอยู่อีกฝั่งหนึ่งของม่านบางๆเท่านั้นเขาทำทุกอย่างได้อย่างเงียบเชียบและเลือดเย็นจนคนในครอบครัวไม่มีใครรู้เลยว่าพ่อบ้านที่ดูปกติคนนี้กำลังนั่งหั่นศพคนอยู่ห่างจากพวกเขาไปแค่ไม่กี่ก้าวเมื่อถูกถามถึงแรงจูงใจในการฆ่าคนจำนวนมากจันทกันระเบิดอารมณ์ออกมาว่าเหยื่อพวกนี้คือพวกที่สมควรตายอยู่แล้วเขาอ้างว่าคนเหล่านี้เป็นพวกไร้ประโยชน์ต่อสังคมทั้งขี้เกียจติดเหล้าติดกัญชาและที่เขารับไม่ได้ที่สุดคือความเนรคุณเพราะเขาอุตส่าห์ให้ที่พักและช่วยหางานให้ทำแต่คนพวกนี้กลับตอบแทนเขาด้วยการโกหกหรือทำตัวไม่ให้เกียรติเขาเชื่อมั่นอย่างฝังหัวว่าตัวเองคือเหยื่อที่แท้จริงของระบบตำรวจอินเดียที่เคยยัดข้อหาและซ้อมเขาจนปางตายในอดีตการที่เขาฆ่าคนและส่งศพไปให้ตำรวจมันคือการแก้แค้นคืนที่สาสมที่สุดแล้วเขาบอกกับพนักงานสอบสวนตรงๆว่าการที่เขาปลิดชีพคนรกโลกเหล่านี้ถือเป็นการช่วยลดภาระให้กับโลกใบนี้และเขามองว่าตัวเองกำลังทำหน้าที่เหมือนคนกวาดขยะที่คอยทำความสะอาดสังคมให้สะอาดขึ้นด้วยวิธีของเขาเองซึ่งเขาก็ไม่ได้มองว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นความผิดร้ายแรงอะไรตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านเช่าของจันทกันอย่างละเอียดอีกครั้งจนไปเจอกับหลักฐานมัดตัวชิ้นสำคัญที่เขาซ่อนไว้อย่างดีมีดหั่นเนื้อทั้ง3 เล่มที่เขาใช้ชำแหละศพถูกลับจนคมกริบและโซ่นันชกุที่เขาใช้รัดคอเหยื่อก็ถูกซ่อนไว้ใต้เตียงนอนผลการตรวจ DNA จากชิ้นส่วนลำตัวที่ถูกทิ้งไว้หน้าเรือนจำติฮาและชิ้นส่วนแขนขาที่พบกระจายอยู่ตามที่ต่างๆทั้งที่ศาลติฮาซารีและตลาดผลไม้โลนีต่างก็ตรงกับเหยื่อที่เขาสารภาพออกมาอย่างแม่นยำจันทกันยอมรับปิดท้ายอย่างเย้ยหยันว่าเขาจงใจเอาศพไปทิ้งไว้หน้าเรือนจำติฮาเพราะรู้ดีว่ามันเป็นจุดที่ตำรวจต้องเห็นแน่นอนและมันจะต้องกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนขวัญไปทั่วเมืองเดลีเขาอยากให้ตำรวจจำฝังใจว่านี่คือผลงานของฆาตกรที่พวกเขาเคยดูถูกและแกล้งจับเข้าคุกฟรีในอดีตเขาต้องการทำลายความเชื่อมั่นของชาวเมืองต่อตำรวจและอยากให้ทุกคนรู้ว่าเขาสามารถฆ่าคนได้กี่ครั้งก็ได้ตามที่เขาอยากจะทำในปี 2012 จันทกันเริ่มต้นการสู้คดีในศาลด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปจากตอนถูกจับอย่างสิ้นเชิงเขาพยายามเปลี่ยนคำให้การทั้งหมดโดยอ้างว่าที่เคยรับสารภาพไปตอนแรกนั้นเป็นเพราะถูกตำรวจซ้อมอย่างทารุณและบังคับให้พูดตามบทที่วางไว้เขาพยายามวางบทบาทตัวเองให้เป็นเพียงพ่อค้าหาบเร่ธรรมดาคนหนึ่งที่รักครอบครัวและตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงลูกสาวทั้ง5 คนอย่างสุจริตเขาบอกกับผู้พิพากษาว่าเขาคือเหยื่อของระบบยุติธรรมที่ตำรวจต้องการหาคนมารับผิดชอบต่อคดีสะเทือนขวัญที่พวกเขาปิดไม่ลงมานานหลายปีท่าทางของเขาสงบเสงี่ยมและดูมีความเป็นผู้ใหญ่จนเกือบจะทำให้คนเชื่อได้ถ้าไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์กองโตวางอยู่ตรงหน้าเพราะความจริงคือหลักฐานมันชัดเจนจนดิ้นไม่หลุดทั้งผลการตรวจ DNA จากคราบเลือดที่อยู่ในร่องพื้นและผนังในบ้านของเขาซึ่งตรงกับเหยื่อหลายรายนักนิติวิทยาศาสตร์ที่เข้าตรวจสอบห้องเช่าในไฮเดอระพบว่าแม้จันทกันจะพยายามทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันทุกครั้งที่ฆ่าแต่คราบเลือดที่ซึมลึกเข้าไปในร่องพื้นซีเมนต์และรอยแตกของผนังนั้นไม่มีทางลบออกได้อย่างสมบูรณ์ด้วยมือเปล่าเทคโนโลยีตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ดึงหลักฐานเหล่านั้นกลับขึ้นมาได้แม้ผ่านเวลาหลายปีและผลการตรวจก็ชี้ไปที่เหยื่อหลายรายอย่างไม่มีข้อสงสัย
แต่ที่ทำให้ทีมสืบสวนรู้สึกขนลุกมากกว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ใดๆ คือสิ่งที่พบในกล้องถ่ายรูปของจันทกันภาพถ่ายเหยื่อที่ถูกมัดปากก่อนถูกฆ่าบันทึกไว้อย่างตั้งใจเหมือนเป็นของที่ระลึกการเก็บภาพแบบนี้บ่งบอกถึงบุคคลที่ต้องการครอบครองและควบคุมเหยื่อแม้กระทั่งหลังความตายเขาไม่ได้แค่ฆ่าแต่ต้องการเป็นเจ้าของช่วงเวลานั้นตลอดไปและที่สำคัญที่สุดคือจดหมายท้าทายที่เขาเขียนด้วยลายมือตัวเองทิ้งไว้พร้อมกับศพหน้าเรือนจำตีห้าผู้เชี่ยวชาญด้านลายมือยืนยันว่าน้ำหนักเส้นความเอียงของตัวอักษรและเอกลักษณ์การเขียนนั้นตรงกับจันทกัน100%จดหมายที่เขาเขียนขึ้นเพื่อเยาะเย้ยตำรวจและท้าให้จับเขากลายเป็นเชือกที่เขาผูกคอตัวเองไว้ทุกตัวอักษรทนายฝ่ายจำเลยพยายามโต้แย้งว่าลายมือของคน2 คนอาจคล้ายกันได้แต่เมื่อผู้เชี่ยวชาญ3 คนจาก3 สถาบันต่างยืนยันผลเดียวกันข้อโต้แย้งนั้นก็พังทลายลงมันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนกว่าคำพูดที่เขาพยายามแต่งขึ้นเพื่อเอาตัวรอดในคราวนี้ทางด้านมาตาภรรยาของเขาก็ขึ้นให้การด้วยความมั่นใจว่าสามีของเธอไม่มีทางทำเรื่องร้ายแรงพวกนี้ได้เลยเธอบรรยายถึงจันทกันในฐานะสามีที่ดีรักลูกและเป็นคนเคร่งครัดในศาสนาที่ไม่เคยใช้ความรุนแรงกับใครในบ้านเธอยืนยันว่าเขาเป็นคนทำงานหนักเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวและสั่งห้ามไม่ให้เธอออกไปทำงานข้างนอกเพราะอยากให้ทำหน้าที่แม่บ้านดูแลลูกให้ดีที่สุดมาตายังกล่าวโทษตำรวจเดลีเป็นฝ่ายยัดเยียดข้อหาให้สามีของเธอเพื่อปิดคดีที่พวกเขาทำผิดพลาดมาตลอดหลายปีความเชื่อมั่นที่เธอมีต่อเขาดูขัดแย้งกับหลักฐานที่กองอยู่ต่อหน้าศาลเพราะในขณะที่เธอเล่าเรื่องความดีงามของเขาภาพถ่ายคราบเลือดและหลักฐานการชำแหละศพกลับถูกหยิบขึ้นมาแสดงทีละชิ้นต่อหน้าสาธารณชนสังคมเริ่มตั้งคำถามว่าภายในห้องเช่าแคบๆที่พวกเขาอาศัยอยู่ร่วมกันนั้นหรือแค่ว่าความรักและความผูกพันที่เธอมีต่อเขามันจะปิดบังความจริงอันโหดร้ายใต้ชายคาบ้านได้จนหมดสิ้นแม้ในห้องพิจารณาคดีเธอยังยืนยันที่จะปกป้องเขาอย่างสุดใจแต่เมื่อกลับออกมาสู่ชีวิตจริงเธอต้องเผชิญกับสายตาของลูกสาวที่โตพอจะเข้าใจแล้วว่าพ่อตัวเองคือใครเด็กหญิงที่เคยเรียกเขาว่าพ่อด้วยความภาคภูมิใจตอนนี้อ่านข่าวเองได้ฟังคำซุบซิบจากเพื่อนที่โรงเรียนและเริ่มตั้งคำถามกับแม่ตรงๆว่าพ่อของพวกเธอทำอะไรลงไปกันแน่เมื่อชื่อของพ่อถูกพูดถึงในข่าวในฐานะฆาตกรต่อเนื่องอย่างเปิดเผยความรักที่เธอเคยมีจึงไม่ใช่เพียงความผูกพันของภรรยาอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นภาระหนักที่อาจทำลายอนาคตของลูกทั้ง5 คนและหลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนเธอก็ตัดสินใจยุติการติดต่อกับจันทกันอย่างสิ้นเชิงไม่มีการเยี่ยมไม่มีจดหมายไม่มีการส่งข่าวใดๆกลับไปยังเรือนจำมาตาต้องออกไปทำงานหนักในโรงงานผลิตรองเท้าแถวนาเรลาเพื่อหาเงินมาประทังชีวิตลูกๆในห้องเช่าแคบๆเธอให้เหตุผลว่าค่าเดินทางไปเยี่ยมที่เรือนจำตีฮานั้นสูงเกินกว่าจะจ่ายไหวและที่สำคัญกว่านั้นคือเธอต้องการให้ลูกสาวทุกคนเติบโตขึ้นมาโดยไม่ต้องมีเงาของพ่อที่เป็นฆาตกรคอยตามหลอกหลอนลูกสาวของเขาที่กำลังก้าวสู่วัยรุ่นค่อยๆถูกสอนให้หลีกเลี่ยงการพูดถึงนามสกุลเดิมเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกสังคมรังเกียจขณะที่จันทกันต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวในห้องขังโดยไม่มีจดหมายหรือของเยี่ยมจากทางบ้านแม้แต่ชิ้นเดียวความเงียบจากครอบครัวจึงกลายเป็นกำแพงอีกชั้นหนึ่งที่ปิดล้อมเขาไว้จากโลกภายนอกกุมภาพันธ์ปี 2013 ณ ศาลโรฮินีในกรุงเดลีผู้พิพากษาได้อ่านคำตัดสินครั้งสำคัญหลังจากพิจารณาพยานหลักฐานทั้งหมดอย่างละเอียดต่อเนื่องหลายเดือนศาลระบุว่าการกระทำของจันทกันอยู่ในระดับความร้ายแรงสูงสุดตามมาตรฐานกฎหมายอินเดียซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ใช้กับคดีที่โหดร้ายเป็นพิเศษและส่งผลกระทบต่อสังคมจนเห็นว่าสมควรลงโทษประหารชีวิตเพราะลักษณะการก่อเหตุของเขามีการวางแผนอย่างเป็นระบบเลือกเหยื่ออย่างจงใจและใช้ร่างกายของเหยื่อเป็นเครื่องมือท้าทายเจ้าหน้าที่รัฐอย่างต่อเนื่องคดีของอนินท์ มณฑลและอุเพนเดอร์สิงห์ได้รับโทษประหารชีวิตส่วนคดีดาลิปที่ศาลระบุว่ามีความโหดร้ายเกินกว่าการฆาตกรรมทั่วไปอย่างชัดเจนเป็นการกระทำที่สร้างความสะเทือนใจและทำลายศักดิ์ศรีของเหยื่ออย่างรุนแรงได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตศาลมองว่าวิธีการที่เขาฆ่าคนแล้วหั่นศพแยกชิ้นส่วนไปทิ้งกระจายตามที่ต่างๆราวกับเป็นขยะเพื่อท้าทายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นการกระทำที่ไม่เพียงละเมิดชีวิตมนุษย์แต่ยังดูหมิ่นกระบวนการยุติธรรมอย่างเปิดเผยจึงเป็นสิ่งที่กฎหมายไม่อาจยอมความได้อย่างเด็ดขาดในวันที่คำตัดสินประหารชีวิตถูกประกาศออกมาจันทกันกลับยืนฟังด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยและว่างเปล่า
เขาไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวหรือเสียใจออกมาให้ใครเห็นแม้แต่น้อย สายตาของเขาดูเหมือนจะไม่ได้สนใจความตายที่กำลังรออยู่ข้างหน้าเลยสักนิดซึ่งนั่นยิ่งทำให้คนในห้องพิจารณาคดีรู้สึกว่าเขาคือบุคคลที่มีจิตใจผิดแปลกจากมนุษย์ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดแต่เรื่องราวยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นในวันที่ 27 มกราคม ปี 2016 ศาลสูงสุดเดลีได้หยิบคดีนี้ขึ้นมาพิจารณาใหม่อีกครั้งคำตัดสินที่หลายคนเชื่อว่าถูกปิดฉากไปแล้วด้วยโทษประหารชีวิตถูกพลิกกลับอย่างสิ้นเชิงศาลตัดสินเปลี่ยนโทษคดีของอนินท์ มณฑลและอุเพนเดอร์สิงห์ถูกเปลี่ยนจากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ขอลดวันต้องโทษหรือขอปล่อยตัวก่อนกำหนดส่วนคดีดาลิปที่ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตอยู่แล้วก็ถูกยืนยันในเงื่อนไขเดียวกันทั้ง3คดีกลายเป็นจำคุกตลอดชีวิตทั้งหมดจากโทษประหารที่เคยอยู่ใกล้ตัวเขาที่สุดถูกถอดออกไปแต่เสรีภาพก็ไม่ได้กลับคืนมาแม้แต่น้อยเหตุผลของศาลไม่ได้มาจากความเห็นใจหากแต่มาจากหลักกฎหมายที่กำหนดว่าโทษประหารชีวิตต้องอาศัยพยานหลักฐานที่แน่นหนาและปราศจากข้อสงสัยการตัดสินใจนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับครอบครัวของเหยื่อที่ต้องการเห็นเขาได้รับโทษสูงสุดเพราะจากที่เคยเชื่อว่าคดีนี้จะจบลงด้วยการประหารชีวิตกลับกลายเป็นว่าชายคนนี้ยังมีลมหายใจต่อไปแม้จะอยู่หลังกำแพงสูงก็ตามแต่สำหรับตัวจันทกันเองเขาถูกส่งตัวกลับไปคุมขังอยู่ที่เรือนจำตีฮาซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่เขาเคยเอาชิ้นส่วนลำตัวของเหยื่อมาทิ้งไว้ที่หน้าประตูเพื่อท้าทายตำรวจอยู่บ่อยครั้งคราวนี้เขาไม่ได้มาที่นี่ในฐานะฆาตกรที่ลอยนวลอยู่ข้างนอกอีกต่อไปแต่ต้องเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในห้องขังหลังกำแพงสูงหนาที่เขาเคยเดินผ่านไปมาอย่างไม่เกรงกลัวในอดีตภายในเรือนจำติฮาที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดที่สุดแห่งหนึ่งจันทกันกลับไม่ได้แสดงท่าทีกลางหรือสร้างปัญหาแต่เขาปรับตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้อย่างรวดเร็วจนผู้คุมหลายคนรู้สึกแปลกใจจันทกันกลายเป็นนักโทษที่เงียบที่สุดในแดนขังเขาไม่เคยมีเรื่องชกต่อยไม่เคยเถียงเจ้าหน้าที่และมักจะใช้เวลาเกือบทั้งวันไปกับการนั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดหรือไม่ก็นั่งสมาธิสวดมนต์อย่างสงบการทำตัวเป็นนักโทษชั้นดีทำให้เขากลายเป็นที่ไว้วางใจของเจ้าหน้าที่เรือนจำเขาได้รับอนุญาตให้ช่วยงานจิปาถะข้างในเพราะดูไม่มีพิษมีภัยความนิ่งสงบที่เขาแสดงออกมามันดูแนบเนียนเสียจนแทบไม่มีใครเชื่อว่าชายวัยกลางคนที่มีท่าทางสุภาพคนนี้คือคนเดียวกับที่เคยนำถุงใส่ชิ้นส่วนศพไปวางทิ้งไว้หน้าประตูเรือนจำแห่งนี้เพื่อท้าทายกฎหมายอย่างไม่เกรงกลัวบรรยากาศรอบตัวเขามันราบเรียบจนน่ากลัวเพราะในขณะที่คนอื่นพยายามหาทางแหกคุกหรือก่อจลาจลจันทกันกลับนิ่งเฉยเหมือนคนที่กำลังรอคอยอะไรบางอย่างด้วยความอดทนสูงเป็นพิเศษในปี 2022 เมื่อชื่อของเขากลายเป็นประเด็นร้อนแรงไปทั่วโลกอีกครั้งเมื่อ Netflix อินเดียได้ปล่อยสารคดีชุด Indian Predator The Butcher of Delhi ออกสู่สายตาผู้ชมทั่วโลกเรื่องราวความโหดที่เขาเคยทำไว้ถูกนำกลับมาขุดคุยและถ่ายทอดอย่างละเอียดตั้งแต่ศพแรกจนถึงศพสุดท้ายสารคดีนี้ไม่ได้แค่เล่าเรื่องอาชญากรรมแต่มันตอกย้ำถึงความล้มเหลวครั้งใหญ่ของระบบยุติธรรมในอินเดียที่ปล่อยให้เขาหลุดรอดจากกฎหมายไปได้หลายต่อหลายครั้งจันทกันกลายเป็นหัวข้อสนทนาในโลกออนไลน์ที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงความละหลวมของตำรวจเดลีในยุคนั้นที่มองข้ามเบาะแสสำคัญจนทำให้มีคนต้องตายเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากการที่เขากลายเป็นคนดังในคราบฆาตกรต่อเนื่องทำให้ทางเรือนจำต้องเพิ่มมาตรการดูแลเขาเข้มงวดขึ้นเพราะกลัวว่าจะเกิดความวุ่นวายจากนักโทษคนอื่นที่ดูสารคดีนี้แล้วเกิดความแค้นแทนเหยื่อในขณะที่ตัวจันทกันเองก็รับรู้ถึงความโด่งดังของตัวเองผ่านข่าวสารที่เล็ดลอดเข้าไปเมื่อสิงหาคมปี 2023 หลังจากที่จันทกันรับโทษจำคุกมานานกว่า 16 ปีเขาเริ่มใช้ช่องทางกฎหมายขอพักโทษชั่วคราวด้วยเหตุผลที่ฟังดูธรรมดาจนน่าประหลาดใจเขาบอกกับศาลว่าแม้ตัวเขาและครอบครัวจะขาดการติดต่อกันไปแล้วแต่ในบ้านไม่มีผู้ชายคอยดูแลครอบครัวลูกสาวคนโตถึงวัยที่ต้องหาคู่ครองแล้วแต่ไม่มีพ่อคอยจัดการธุระสำคัญนี้ให้และภรรยาของเขาไม่มีทางแบกรับภาระนี้ได้คนเดียวคำร้องที่ฟังดูเหมือนพ่อบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นห่วงลูกสาวนี้กลับทำให้ศาลใจอ่อนและอนุมัติให้เขาออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเป็นการชั่วคราวถึง90 วันเพราะตลอด16 ปีที่ผ่านมาจันทกันเคยได้รับอนุญาตให้ออกมาพักโทษระยะสั้นๆรวมกันถึง12 ครั้งและทุกครั้งเขากลับเข้าเรือนจำตรงเวลาทุกครั้งโดยไม่เคยก่อเรื่องเลยแม้แต่ครั้งเดียวคนที่รู้จักคดีนี้ดีต่างอึ้งกันทั่วหน้าเพราะชายที่กำลังยื่นคำร้องขอออกไปหาคู่ให้ลูกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนคนนี้คือคนเดียวกับที่เคยหิ้วชิ้นส่วนศพมนุษย์ไปทิ้งหน้าคุกมาไม่นานนี้เองข่าวนี้สร้างความหวาดวิตกไปทั่วทั้งเดลีทันทีโดยเฉพาะในกลุ่มญาติเหยื่อที่ยังไม่เคยได้รับคำขอโทษจากเขาเลยแม้แต่คำเดียวตำรวจที่เคยทำคดีนี้ต่างออกมาเตือนว่าต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของเขาให้ดีเพ
เพราะฆาตกรที่มีลักษณะชอบวางแผนและแค้นฝังหุ่นหยับจันทกันนั้นมักจะไม่หยุดอยู่แค่การเข้าเรือนจำความเงียบสงบที่เขาแสดงออกตลอดในเรือนจำอาจเป็นการพักเครื่องเพื่อรอเวลาออกมาลงมืออีกครั้งทุกคนต่างตั้งคำถามด้วยความหวาดระแวงว่าปีศาจที่เคยชำแหละศพมนุษย์ทิ้งไว้หน้าคุกรายนี้จะกลับมาเดินบนถนนเดลีในฐานะคนธรรมดาหรือฆาตกรที่กำลังตามล่าเหยื่อรายใหม่กันแน่ ย่านอาลีปุระที่จันทกันกลับมาไม่ได้แตกต่างจากที่เขาจำไว้มากนักยังคงเป็นพื้นที่แออัดที่เต็มไปด้วยแรงงานอพยพและร้านค้าริมถนนเหมือนเดิมทุกอย่างครอบครัวของเขายังอยู่ในห้องเช่าเดิมมาตาและลูกสาวที่โตขึ้นมาระหว่างที่เขาอยู่ในเรือนจำวันแรกที่เขากลับมาแม้ครอบครัวจะตัดขาดการติดต่อกันไปตั้งแต่ปี 2012 เพื่อปกป้องลูกๆแต่หลังจากได้ขอพักโทษชั่วคราวความผูกพันที่เคยถูกกดไว้จึงจุดติดขึ้นอีกครั้งจันทกันขอทำหน้าที่พ่อแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆทุกอย่างดูเหมือนชีวิตกลับมาเดินต่อได้แต่ไม่มีใครในบ้านหลังนั้นที่รู้จริงๆว่ามันจะเดินไปในทิศทางไหนในช่วง2 เดือนแรกของการพักโทษผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีรายงานเหตุการณ์ผิดปกติอื่นใดและตำรวจท้องถิ่นได้รับรายงานการเข้ามารายงานตัวทุกๆ3 วันอย่างสม่ำเสมอจันทกันเดินเข้าสถานีตำรวจเซ็นชื่อแล้วก็เดินออกมาโดยไม่มีอะไรผิดสังเกตเขาใช้ชีวิตแบบพ่อบ้านปกติเขาช่วยงานเล็กๆน้อยๆในบ้านนั่งคุยกับเพื่อนบ้านบ้างเป็นบางวันออกไปเดินตลาดตอนเช้ากินข้าวเย็นพร้อมครอบครัวภาพที่คนรอบข้างเห็นคือชายชราที่ดูสงบเสงี่ยมไม่มีอะไรให้สงสัยปลายเดือนตุลาคมปี 2023 วันสิ้นสุดการพักโทษเริ่มเข้าใกล้ขึ้นทุกที90 วันที่ศาลอนุมัติกำลังจะหมดลงและตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้เขาต้องเดินกลับเข้าประตูคุกติฮาเพื่อรับโทษจำคุกตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปสำหรับคนทั่วไปนั่นคือช่วงเวลาที่ต้องยอมรับความจริงและทำตามที่ตกลงไว้แต่จันทกันไม่ใช่คนทั่วไปและเขาไม่เคยเล่นตามกติกาที่คนอื่นวางไว้ให้เมื่อถึงกำหนดที่เขาต้องรายงานตัวกลับที่คุกติฮาในกลางเดือนพฤศจิกายนเจ้าหน้าที่ที่รอรับตัวเขาอยู่พบแค่ความเงียบไม่มีจันทกันเดินเข้ามาไม่มีโทรศัพท์แจ้งว่าจะมาสายไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นตำรวจที่รีบวิ่งไปตรวจสอบห้องเช่าที่อาลีปุระพบเพียงห้องว่างเปล่าข้าวของถูกเก็บไปอย่างเรียบร้อยจนไม่เหลือร่องรอยว่าเคยมีใครอาศัยอยู่ที่นั่นไม่มีใครบอกได้ว่าจันทกันวางแผนเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ความเรียบร้อยของห้องที่ถูกเก็บกวาดจนสะอาดหมดนั้นบอกอยู่ในตัวว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจชั่วข้ามคืนมาตาและลูกสาวที่ยังอยู่ในเดลีกลายเป็นคนแรกที่ตำรวจวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่กดดันสอบถามว่าจันทกันบอกอะไรไว้ก่อนหายตัวหรือไม่ติดต่อใครบ้างหรือพูดถึงแผนอะไรในช่วง90 วันที่ผ่านมามาตาตอบได้แค่ว่าไม่รู้เขาไม่ได้บอกอะไรเธอและนั่นทำให้ตำรวจไม่แน่ใจว่าเธอพูดความจริงหรือปกป้องสามีอยู่ครอบครัวที่เพิ่งได้กลับมาอยู่ด้วยกันไม่ถึง3 เดือนต้องกลายมาเป็นผู้ต้องสงสัยในทันทีชีวิตที่พวกเธอพยายามสร้างขึ้นมาใหม่หลังจากแบกรับชื่อเสียงของพ่อมาตลอดหลายปีพังทลายลงในชั่วข้ามคืนอีกครั้งข่าวการหายตัวของจันทกันแพร่ไปถึงตลาดอาสาดปุระอย่างรวดเร็วบรรดาพ่อค้าและคนงานที่เคยรู้จักเขาในฐานะพี่ใหญ่แห่งตลาดได้ยินข่าวนี้และเริ่มมองหน้ากันด้วยความไม่สบายใจคนงานอพยพหน้าใหม่ที่ไม่รู้เรื่องราวในอดีตถูกเพื่อนร่วมงานเล่าให้ฟังว่าชายที่หายตัวไปคนนี้คือใครบรรยากาศที่เคยคึกคักในตอนเช้าเริ่มเปลี่ยนไปคนงานบางส่วนเริ่มระมัดระวังมากขึ้นเวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาทักทายและเสนอตัวช่วยหางานให้เพราะทุกคนรู้ดีว่านั่นคือวิธีที่จันทกันเคยเริ่มต้นกับเหยื่อทุกรายฝั่งตำรวจเดลีนั้นไม่มีใครกล้าออกหน้าพูดถึงเรื่องนี้ในตอนแรกเพราะมันคือความอับอายที่หนักมากพวกเขาเพิ่งรับรองกับศาลไปหยกๆว่าจันทกันมีพฤติกรรมดีแต่ชายคนนั้นหนีออกไปได้ภายในไม่กี่เดือนหลังจากนั้นการที่ระบบเชื่อใจเขาเพราะความประพฤติดีใน12 ครั้งก่อนหน้ากลายเป็นสิ่งที่ถูกหยิบมาวิจารณ์อย่างหนักในหมู่เจ้าหน้าที่ด้วยกันเองในที่สุดตำรวจเดลีก็ต้องออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าจันทกันจาคือผู้หลบหนีที่ต้องการพร้อมตั้งรางวัลนำจับ 50,000 รูปีสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลนำไปสู่การจับกลุ่มการประกาศรางวัลที่ว่านี้ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดูดีขึ้นสำหรับตำรวจมันแค่ตอกย้ำให้ทุกคนเห็นชัดขึ้นว่าฆาตกรต่อเนื่องที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งของเดลีกำลังเดินอยู่ที่ไหนสักแห่งโดยไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนในโลกภายนอกข่าวเรื่องจันทกันค่อยๆเงียบหายไปจากหน้าสื่อภายในไม่กี่เดือน
ผู้คนมีเรื่องอื่นให้สนใจชีวิตในเดลีเดินหน้าต่อไปตามปกติแต่ในห้องทำงานของหน่วยสืบสวนไม่มีอะไรเงียบลงเลยกระดานติดตามคดีที่มีชื่อและรูปของจันทกันยังคงแขวนอยู่ที่เดิมญาติเหยื่อที่เคยรอคอยให้เขารับโทษสูงสุดแต่ถูกลดเหลือจำคุกตลอดชีวิตตอนนี้ต้องมานั่งรอให้ตำรวจตามจับฆาตกรที่ระบบเพิ่งปล่อยออกมาเองอีกครั้งความโกรธที่พวกเขารู้สึกอยู่นั้นไม่มีที่ระบายหน่วยสืบสวนพิเศษที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อไล่ล่าโดยเฉพาะนำโดยสันเจกุมารเสนและระเมสจันเดอร์ลัมบาผู้บังคับการระดับสูงของตำรวจเดลีทีมภาคสนามประกอบด้วยสารวัตรมหิบาลรองสารวัตรอังกฤษรองสารวัตรเก่าราฟและจ่าสิบตำรวจนวีนที่ทำงานแบบแยกส่วนกันทีมภาคสนามลงพื้นที่สอบปากคำคนงานและพ่อค้าในตลาดผักและผลไม้ทั่วเดลีและหัวเมืองโดยรอบขยายไปถึงรัฐฮาริยานาอุตรประเทศและพิหารบ้านเกิดของเขารวมถึงลงพื้นที่สำรวจจุดเก่าทั้งหมดตั้งแต่ตลาดอาสาดปูระตลาดผลไม้โลนีขณะที่อีกทีมนั่งวิเคราะห์ประวัติการโทรจำนวนมหาศาลอยู่ตลอดคืนไล่ตรวจทีละเบอร์ทีละรูปแบบการโทรกระบวนการนี้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องกว่า6 เดือนโดยไม่มีวันหยุดเพราะจันทกันเปลี่ยนเบอร์มือถือบ่อยครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงการติดตามแต่ละเบอร์ถูกใช้แล้วก็ถูกทิ้งทำให้การแกะรอยจากประวัติการโทรทำได้ยากกว่าปกติมากในขณะที่ทีมสืบสวนกำลังไล่ตามเบาะแสอยู่ทั่วหลายรัฐจันทกันกลับเลือกซ่อนตัวในที่ที่ไม่มีใครนึกถึงหลายคนเชื่อว่าจันทกันคงหนีออกนอกเดลีไปแล้วแต่ความจริงคือเขาไม่ได้ไปไหนไกลเขาเลือกกลับไปใช้ชีวิตแบบที่เขาเริ่มต้นมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เดินทางมาเดลีในฐานะแรงงานอพยพจากพิหารรับจ้างแบกของในตลาดขายผักและผลไม้ในตลาดค้าส่งแถวเดลีและหัวเมืองโดยรอบเปลี่ยนที่พักบ่อยครั้งบางคืนนอนกับกลุ่มแรงงานที่ไม่รู้จักกันบางคืนหายเข้าไปในหอพักรายวันที่ไม่มีใครถามชื่อทุกอย่างที่เขาทำคือการทำตัวให้ธรรมดาที่สุดเท่าที่จะทำได้สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดในช่วงเวลานี้ไม่ใช่การที่เขาหลบหนีได้สำเร็จแต่คือสถานที่ที่เขาเลือกซ่อนตัวจันทกันฆาตกรที่เคยล่อแรงงานอพยพจากตลาดค้าส่งมาฆ่าในห้องเช่ากำลังหลบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางแรงงานอพยพในตลาดค้าส่งเหมือนกันเขากลมกลืนเข้ากับฝูงชนได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะเขาไม่ได้แกล้งทำเขาคือคนแบบนั้นจริงๆมาตั้งแต่ต้นชายที่แบกกระสอบผักข้างๆเขาในตลาดไม่มีทางรู้ว่ากำลังทำงานอยู่กับใครและนั่นคือสิ่งที่ทำให้การตามหาเขายากกว่าที่คิดมากนอกจากนี้เขาวนเวียนอยู่ตามวัดและสถานที่ทางศาสนากินอาหารที่ทางวัดแจกให้ผู้มาสักการะโดยไม่ต้องทำงานหรือเปิดเผยตัวตนภาพของชายชราที่นั่งสวดมนต์อยู่ในวัดนั้นไม่มีอะไรให้สงสัยเพราะมันกลมกลืนเข้ากับผู้คนที่มาวัดทุกวันได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่มีใครถามชื่อไม่มีใครสนใจว่าเขามาจากไหนชายที่เคยตั้งกฎห้ามกินเนื้อและห้ามสูบบุหรี่ในห้องเช่าของตัวเองด้วยเหตุผลทางศาสนาบัดนี้ใช้ความเคร่งครัดแบบเดียวกันนั้นเป็นกรอกกำบังตัวเองจากกฎหมายความเคร่งครัดที่เขาเคยใช้ควบคุมคนอื่นมาตลอดชีวิตกลายเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ที่สุดในการหลบหนีฝั่งครอบครัวที่อาลีปุระตำรวจวนเวียนกลับมาสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตาและลูกสาวถูกกดดันให้บอกว่าจันทกันติดต่อมาหรือเปล่ามีนัดพบกันที่ไหนหรือไม่แต่คำตอบที่ได้กลับเป็นความเงียบเหมือนเดิมทุกครั้งไม่มีหลักฐานว่าเขาติดต่อกลับบ้านแม้แต่ครั้งเดียวตลอด15 เดือนที่หายไปเงินรางวัลนำจับ 50,000 รูปีที่ตำรวจประกาศออกไปทำให้แม้แต่คนใกล้ชิดก็ต้องระวังตัวเพราะไม่มีใครรู้ว่าคนข้างๆกำลังคิดจะโทรแจ้งตำรวจอยู่หรือเปล่าชายที่ขอออกมาโดยบอกศาลว่าต้องการกลับมาดูแลลูกสาวกลับไม่ได้ส่งข้อความหาลูกแม้แต่คำเดียวหลังจากเริ่มหลบหนีต้นปี 2025 หน่วยสืบสวนกำลังวิเคราะห์ประวัติการโทรจากเบอร์ที่น่าสงสัยอยู่แล้วก็พบสิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่ทำให้ตำรวจระบุตัวเขาได้ในที่สุดไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิคแต่คือความรู้สึกที่เขาพยายามกดข่มมาตลอด15 เดือนจันทกันโทรผ่านเพื่อนคนหนึ่งเพื่อขอพูดกับลูกสาวของตัวเองความเหงาและความคิดถึงทำให้เขาพลาดเบอร์ที่ใช้โทรครั้งนั้นทิ้งร่องรอยในระบบที่ทีมสืบสวนกำลังจับตามองอยู่พอดีและเมื่อตรวจสอบต่อก็พบว่าตำแหน่งสัญญาณกำลังเคลื่อนตัวไปทางสถานีรถไฟโอเดลีข้อมูลจากสายข่าวที่มาถึงในช่วงเดียวกันยิ่งยืนยันชัดขึ้นว่าจันทกันกำลังเตรียมหนีออกนอกเดลีเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อไปยังรัฐพิหารบ้านเกิดของเขาโดยรถไฟคันนั้น
สันเจกุมารเสนเขารู้ว่ามีเวลาไม่มากแล้วถ้าปล่อยให้เขาขึ้นรถไฟได้สำเร็จคืนนั้นโอกาสที่จะได้ตัวเขากลับมาอาจหมดลงไปตลอดกาลชายที่วางแผนทุกอย่างมาได้อย่างรัดกุมตลอดชีวิตพลาดเพราะโทรหาลูกในคืนวันที่ 17 มกราคม ปี 2025 ทีมของสารวัตรมหิปานและ10 ตำรวจเอกนวีนกระจายตัวเข้าประจำจุดรอบสถานีรถไฟโอเดลีโดยไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาคือตำรวจบางคนแต่งตัวเป็นพ่อค้าบางคนแกล้งทำเป็นผู้โดยสารที่นั่งรอรถไฟสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ทางเข้าออกทุกจุดเพื่อรอคนที่ตรงกับรูปที่ตามหาสถานีรถไฟโอเดลีในคืนนั้นดูไม่ต่างจากทุกคืนขณะที่ผู้คนเดินกันขวักไขว่แต่ท่ามกลางความวุ่นวายที่ธรรมดานั้นเหล่าทีมสืบสวนกำลังซุ่มดูอยู่อย่างเงียบๆแล้วเขาก็โผล่มาจันทกันเดินเข้ามาในสถานีพร้อมกระเป๋าใบเล็กอันเดียวท่าทางเขานิ่งๆเหมือนผู้โดยสารทั่วไปที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านเขาเดินตรงไปที่ช่องขายตั๋วและยื่นเงินซื้อตั๋วไปพิหารและไม่มีทีท่าของคนที่กำลังหลบหนีแม้แต่น้อยและเหล่าทีมสืบสวนที่รอมาทั้งคืนก็เตรียมเคลื่อนไหวและเข้าไปหาเขาพร้อมกันในทันทีจันทกันไม่มีท่าทีขัดขืนและเขายืนนิ่งให้เจ้าหน้าที่ล็อกแขนและใส่กุญแจมือโดยไม่พูดอะไรแต่สิ่งที่ทำให้ทีมสืบสวนรู้สึกขนลุกคือรอยยิ้มที่ค่อยๆขยายออกบนใบหน้าของเขาไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่กลัวหรือเสียใจแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้สึกพอใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเหมือนเขากำลังรอวันนี้มานานและถือว่ามันคือฉากจบที่สมบูรณ์แบบของเรื่องราวที่เขาเขียนขึ้นมาเองคืนนี้คือจุดสิ้นสุดของการไล่ล่าที่กินเวลามากว่า6 เดือนแต่สำหรับจันทกันแล้วดูเหมือนมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของอะไรเลยในสายตาของเขาจันทกันถูกนำตัวออกจากสถานีรถไฟท่ามกลางสายตาของผู้คนที่สัญจรไปมาไม่มีใครในฝูงชนนั้นรู้ว่าชายที่ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวออกไปคือใครพวกเขาเห็นแค่ชายชราที่ดูธรรมดาคนหนึ่งถูกตำรวจจับแล้วก็เดินหน้าต่อไปตามปกติในคืนเดียวกันนั้นเขาถูกส่งตัวกลับเข้าเรือนจำติฮาในทันทีสถานที่เดียวกับที่เขาเคยเดินมาทิ้งชิ้นส่วนศพไว้หน้าประตูเพื่อท้าทายกฎหมายคราวนี้เขาไม่ได้กลับมาในฐานะฆาตกรที่ลอยนวลแต่กลับมาในฐานะนักโทษที่ไม่มีวันได้ออกไปอีกแล้วการหลบหนีในครั้งนี้เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์การขอพักโทษและการปล่อยตัวชั่วคราวของเขาทั้งหมดตลอดชีวิตการหลบหนีครั้งนี้ปิดประตูทุกบานที่เขาเคยใช้ต่อรองกับระบบมาตลอดบทสุดท้ายของจันทกันไม่ได้จบลงด้วยการประหารชีวิตอย่างที่ญาติเหยื่อเคยคาดหวังและไม่ได้จบลงด้วยการหนีรอดอย่างที่เขาวางแผนไว้มันจบด้วยการที่ชายคนนี้ต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดอยู่หลังกำแพงสูงของคุกที่เขาเคยใช้เป็นเวทีแสดงผลงานของตัวเองโดยไม่มีโอกาสได้ออกมาอีกเลยตลอดกาลแม้จะถูกจับกลับมาได้แต่เขาก็ยังคงให้สัมภาษณ์ด้วยท่าทางอวดดีว่าสิ่งที่เขาทำไปไม่ใช่เรื่องผิดร้ายแรงเขาพยายามปั่นหัวเจ้าหน้าที่ด้วยการบอกว่าตัวเองคือนักสู้เพื่อคนยากจนที่ต้องลุกขึ้นมาฆ่าพวกขี้เกียจและคนขี้โกงเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของชนชั้นแรงงานเขาไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเป็นฆาตกรต่อเนื่องแต่เชื่อว่าตัวเองคือผู้คุมกฎที่ทำในสิ่งที่กฎหมายทำไม่ได้ซึ่งคำพูดเหล่านี้ยิ่งยืนยันว่าความคิดของเขายังคงอันตรายเกินกว่าจะปล่อยให้อยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมคดีของจันทกันจากลายเป็นบทเรียนราคาแพงและกรณีศึกษาที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การสืบสวนของอินเดียมันเปิดโปงให้เห็นถึงช่องโหว่ขนาดใหญ่ของระบบกฎหมายที่ปล่อยให้คนผิดรอดไปได้หลายครั้งเพียงเพราะหลักฐานไม่เพียงพอหรือการที่ตำรวจมองข้ามคดีคนหายและศพนิรนามเป็นแค่เรื่องของคนอพยพคดีนี้ทำให้เกิดการปฏิรูปวิธีการเก็บข้อมูล DNA และการประสานงานระหว่างสถานีตำรวจที่เข้มงวดมากขึ้นเพื่อไม่ให้ฆาตกรใช้ช่องว่างในการย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆเพื่อหลบหนีความผิดถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องย้อนรอยข่าวดังไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคดีสำคัญที่เราจะหยิบมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ